บฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้เกิดการส่งนบีตั้งแต่ท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประมาณ 240,000 กว่าท่านนะครับที่ส่งลงมาเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่อันนี้ क्योंकि मेरे भाइयों मेरे दोस्तों मेरे अजीजों พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ได้มาบนหน้าโลกดุนยานี้ด้วยความต้องการของเราด้วยความปรารถนาของเรา बल्कि अल्लाह ने पसंद करके हमें อัลลอ मबूस ฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้เลือกสรรอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ทรงเลือกเราให้ส่งเรามาบนหน้าโลกดุนยานี้ कोई ये नहीं कह सकता कि मैं अपने ไม่มีใครสามารถที่จะกล่าวได้ว่าฉันเป็นคนเลือกเองที่จะเป็นมนุษย์และถูกส่งลงมาบนหน้าโลกดุนยานี้ इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु นี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทำการดุอาเป็นประจำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีขะลักนีวะลัมยะกุชัยอา अल्लाह ने मुझे पैदा फरमाया การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์สร้างฉันขึ้นมาซึ่งก่อนหน้านี้ฉันไม่เคยมีตัวตนอยู่เลยบนหน้าโลกดุนยา क्यों เพราะการที่จะมาบนหน้าโลกดุนยานี้เราไม่ได้มาด้วยกับความต้องการของเราและไม่สามารถที่จะกลับจากโลกดุนยานี้ไปได้ด้วยความปรารถนาของเรา आना भी การมาของเรานั้นมาด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งของอัลลอฮ์และการที่เราจะจากดุนยาไปเราก็ไปด้วยการอนุมัติจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งเรามาเพียงเพื่อเป้าหมายหนึ่งซึ่งเป็นเวลาที่สั้นๆเท่านั้นบนหน้าโลกดุนยานี้และเพื่อที่จะให้เป้าหมายนั้นเกิดขึ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงส่งบรรดานบีทุกท่านลงมาบนหน้าโลกดุนยาระยะเวลาในการอยู่นั้นมันก็เป็นช่วงเวลาที่สั้นๆเท่านั้น इसीलिए कि เพราะว่าไม่มีนบีท่านใดนะครับที่ลงมาบนหน้าโลกดุนยานี้ที่จะบอกเตือนกับอุมมะห์ให้ห่วงเรื่องอายุขัยของพวกเขา फरमाया มีนบีของเราเท่านั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เตือนอุมมะห์ให้รู้ให้ห่วงให้ระวังถึงอายุขัยของอุมมะห์อายุขัยของเรานั้นมีเวลาอายุเราน้อยเท่านั้นเอง 60 या หรือว่า70 ปีเท่านั้น इसीलिए हुजूर ने फरमाया उम्मा यतजावज़ून ด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่าอามารุอุมมะตีบัยนะ60วะ70วะกะลีลุมมาตะจาวะซะอันว่าอุมมะของฉันนั้นจะมีอายุเพียงแค่60 ปีหรือว่า70 ปีเท่านั้น हर मुल्क उम्र है ในทุกๆประเทศเราจะพบว่ามีจำนวนน้อยมากที่มีผู้คนนั้นอายุมากกว่า60 ปีหรือว่า70 ปี इसीलिए ด้วยเหตุนี้ท่านนบีจึงเตือนเรา कि 60-70 साल ว่าคนที่มีอายุนะล่วงเลยไปถึง60ถึง70 ปีแล้ว और दुनिया ถ้าหากว่านะเขายังอยู่ในการจมปักอยู่กับการตามดุนยา और कर दोगे ถ้าหากเขายังตามดุนยาจนกระทั่งชีวิตของเขานั้นมันสูญหายไปมันมาลายสิ้นไปเพราะหลังจากนี้จะมีชีวิตอีกชีวิตหนึ่ง जिसका มันมีการเริ่มแต่มันไม่มีการจบ कोशिश फरमाया เพื่อทำความเข้าใจในชีวิตหลังจากความตายอันนี้ท่านอิหม่ามกอซาลีนั้นได้ยกตัวอย่างหนึ่งขึ้นมาถ้าหากว่าโลกดุนยานี้นะครับชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นถูกบรรจุเต็มไปด้วยเมล็ดงา सुम्मा युरसिल และหลังจากนั้นก็ส่งนกตัวหนึ่งมา सना बाद ในทุกๆปีนกตัวนั้นจะบินมาเพื่อมาคาบเมล็ดงานั้นนกตัวนั้นบินมาในทุกๆปีแล้วก็มาคาบเอาเมล็ดงาอันนั้นไปทุกปี फयाती ก็จะมีมาซึ่งวันหนึ่งซึ่งที่นกตัวนี้นั้นได้คาบเอาเมล็ดงาที่เต็มชั้นฟ้าและแผ่นดินมันหมดไปจากหน้าโลกดุนยานี้ แต่ถ้าว่าชีวิตในโลกหน้าอาคิเราะห์นั้นมันไม่มีทางที่จะหมดสิ้นไปด้วยเหตุนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาชีวิตแห่งโลกดุนยานั้นมันสั้นเท่านั้น दुनिया की चीज ด้วยเหตุนี้ความจำเป็นของมนุษย์นั้นไม่ใช่เสื้อผ้าไม่ใช่เครื่องนุ่งห่มไม่ใช่อาหารไม่ใช่คู่ครองไม่ใช่พาหนะมันไม่ใช่สิ่งต่างๆเหล่านี้จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์ बल्कि सबसे ज्यादा जरूरत की चीज जो इंसान को है แต่ถ้าว่าสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์นั้น और इसी ही को मबूस फरमाया และเพื่อที่จะให้เข้าใจว่ามันจำเป็นที่สุดอัลลอฮฺตะอาลาจึงส่งบรรดานบีทั้งหลายลงมา और उनको समझाया และนบีทุกท่านลงมาก็มาบอกเรื่องนี้แหละ कि तुम्हारी บอกให้รู้ว่าสำหรับพวกท่านนั้นเสื้อผ้าไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดอาหารเครื่องดื่มนั้นการกินนั้นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับท่าน घर बार ที่สุดสำหรับท่าน शादी भी การมีคู่ครองไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับท่าน सबसे बल्कि सबसे ज्यादा जरूरत की चीज वो है जो अल्लाह ने मकसद देकर इंसान को भेजा है แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดจำเป็นที่สุดนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลามอบให้เป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตและส่งพวกท่านลงมา क्योंकि इंसान नहीं बन सकता
เพราะว่าโดยเป้าหมายอันนั้นมนุษย์ไม่สามารถที่จะอยู่บนหน้าโลกดุนยาในฐานะของมนุษย์ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป้าหมายอันนี้นั้นไม่มีอยู่วางอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว तो เป็น इंसान เช่นนั้นแล้วมนุษย์จะเป็นเพียงแค่มนุษย์ในรูปร่างเท่านั้นเอง शक्ल เป็นร่างของเขาภายนอกของเขาคือมนุษย์ मगर हकीकत में इंसान नहीं होगा แต่ในฮากิกัตเขาไม่ใช่มนุษย์ बल्कि हकीकत แต่ว่าฮากิกัตของพวกเขาผู้ที่ไม่ได้เอาศาสนามาวางไว้ข้างหน้า เขาคือผู้ที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าอุลาอิกะกัลอันอามคนเหล่านี้ฮากิกัตของเขานั้นก็คือสัตว์เดรัจฉาน होगा บัลฮุมอัดัลแต่ถ้าว่าเขายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานสิ इसीलिए मेरे दोस्तों मेरे भाइयों मेरे अजीजों अल्लाह ने และขออัลลอฮฺตะอาลาด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงส่งบรรดานบีทุกท่าน124,000 กว่าท่านนบีทุกท่านที่ถูกส่งลงมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เข้าใจให้รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงนั้นถูกส่งลงมาบนหน้าโลกดุนยามนุษย์เพื่อเป้าหมายอะไร सामने रखे เพื่อมนุษย์นั้นจะได้เอาเป้าหมายนี้วางไว้ข้างหน้าของเขาในการดำเนินชีวิต इंसान และมนุษย์นั้นจะได้ไม่ลืมหน้าที่ของเขาซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ส่งนบีเพียงเท่านั้นอัลลอฮฺตะอาลาส่งคัมภีร์ลงมาด้วย फिर अल्लाह ने उतारा อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งคัมภีร์ลงมาทั้งหมด4คัมภีร์ด้วยกันแล้วก็ซอฮีฟะห์ซุฮุฟสารต่างๆอีก100ซุฮุฟด้วยกัน लाना है เป้าหมายทั้งหมดแห่งการลงคัมภีร์ลงมานั้นก็เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นรู้ถึงเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเขา और याद दिलाया ในทุกๆคำก็เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นรู้ถึงเป้าหมายในการดำเนินชีวิต कोई नहीं है ว่าการดำเนินชีวิตที่แท้จริงของพวกท่านนั้นมันไม่ใช่สิ่งการอยู่บนหน้าโลกดุนยาไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริง आखिर ชีวิตแห่งอาคิเราะห์เท่านั้นแหละคือชีวิตที่แท้จริง कुछ हासिल कर लेना ये हकीकत नहीं है การที่เรานั้นจะแสวงหาสิ่งบนหน้าโลกดุนยานั้นมันไม่ใช่ฮักกิกัตมันไม่ใช่สิ่งที่แท้จริง ना होने के लिए อัลลอฮฺตะอาลาสร้างโลกดุนยานี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้มันนั้นพังทลายให้มันหมดสิ้นไป เพราะว่าในไม่ช้านี้จะมา न दुनिया रहेगी न दुनिया वाले रहेंगे มาซึ่งการเวลาที่ดุนยาก็ไม่เหลือคนที่อยู่บนหน้าโลกดุนยานี้ก็ไม่เหลือเช่นเดียว न กัน दुनिया की चीजें रहेगी บนหน้าโลกดุนยานี้จะไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่ अल्लाह इसको खत्म फरमा देंगे อัลลอฮฺตะอาลาจะทำให้มันหมดไป और इसी ही का नाम क़यामत है สิ่งนี้แหละถูกเรียกว่ากิยามัต कितना भी इंसान दुनिया में तरक्की कर ले ไม่ว่ามนุษย์นั้นจะมีความก้าวหน้าสักขนาดไหน अगर सोने का घर भी बना ले ถ้าหากว่าสร้างบ้านเป็นทองคำขึ้นมาก็เถอะ या सोने की चीजें भी बना ले ทำให้สิ่งของเครื่องใช้สอยของเขาเป็นทองคำขึ้นมา हर चीज सोने चांदी का बन जाए ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นถูกทำมาผลิตมาเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดเลย अगर रास्ता भी सोने से बना ले หนทางถนนนั้นก็ถูกสร้างด้วยกับเงินด้วยกับทอง तो अल्लाह ने दुनिया को फानी होने के लिए ही पैदा फरमाया ถึงกระนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้โลกดุนยานี้มันสูญสิ้นไป क्योंकि अल्लाह ने इसके मुकद्दर के लिए मुकद्दर में फना ही लिखा हुआ है เพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลากำหนดเอาไว้แล้วว่ามันจะต้องพังทลายมันจะต้องสูญสิ้น सिर्फ मुद्दत का इंतजार है เหลือเพียงแค่รอเวลาเท่านั้นเอง जब आ जाएगी เมื่อเวลานั้นมาถึง तो अल्लाह इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म फरमाएंगे อัลลอฮฺตะอาลาก็จะสั่งกับท่านอิสราฟีลอะลัยฮิสสลาม फनफख จงเป่า फू लगा लो เป่าไปในแตรสัง वो पूछेंगे कितना देंगे ท่านอิสราอีลนั้นจะถามว่าจะให้เป่ากี่ที तो अल्लाह फरमाएंगे एक दे देना อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเป่าแค่ทีเดียวพอ तो एक से हम सोच रहे हैं कि एक से क्या होगा เรานั่งคิดดูว่าเพียงแค่ครั้งเดียวอะไรจะเกิดขึ้น इतनी बड़ी बड़ी इमारतें มันยังมีอาคารบ้านเรือนที่ใหญ่โตและสูงตระหง่าน इतनी मजबूत तामीरात มีการสร้างมีงานสร้างที่ว่าแข็งแรงทนทานอยู่บนหน้าโลกดุนยา इतनी तरक्कियात มีความก้าวหน้าบนหน้าโลกดุนยานี้เต็มไปหมด इतना बड़ा आसमान ชั้นฟ้าที่ยิ่งใหญ่ इतनी बड़ी जमीन แผ่นดินที่ยิ่งใหญ่อันนี้ इतना बड़ा समुंदर และท้องทะเลที่กว้างอภัยศาล इतने मजबूत पहाड़े ขุนเขาที่ยิ่งใหญ่และที่ว่ามั่นคง फिर अल्लाह के रसूल ने फरमाया แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า फइदा समावात वल अर्द فإذا السماوات والأرض वमा फीहिन्ना وما فيهن तकूनु हबाअम मंसूरा تكون هباء منثورا आसमान और जमीन ชั้นฟ้าและแผ่นดิน और इसके अंदर जितनी चीजें हैं และสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนหน้าโลกดุนยา अल्लाह वो एक फू की वजह से रुई की तरह उड़ा देंगे ด้วยกับการเป่าเพียงครั้งเดียวของมลาอิกะฮ์มันจะปลิวว่อนเหมือนกับการปลิวว่อนของนุ่นนั่นเอง पहाड़ भी रुई बन जाएगा
นะขุนเขาก็จะปลิวว่อนเหมือนกับนุ่นที่ปลิวว่อน आसमान भी रूई बन जाएगा, ชั้นฟ้ามันก็จะปลิวว่อนเหมือนกับนุ่นที่มันปลิว हमारी तामीरात भी रूई बन जाएंगे। การสร้างอาคารบ้านเรือนของเราทั้งหมดมันก็จะปลิวว่อนเช่นเดียวกัน हर चीज अपने मकान को छोड़ के रूई की तरह उठता रहेगा। ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะหลุดลอยจากสถานที่ตั้งของมันและจะล่องลอยเหมือนกับปุยนุ่นที่ลอยบนฟากฟ้า और अल्लाह इस दुनिया के खेल को खत्म फरमा देंगे। อัลลอฮฺตะอาลาจะให้การละเล่นทั้งหมดบนหน้าโลกดุนยานี้หมดไป इसीलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, नबियों ने इस हकीकत को समझाया ด้วยเหตุนี้บรรดานบีนั้นได้ทำความเข้าใจกับฮักกิกัตอันนี้ कि तुम्हारा मकसद दुनिया नहीं है, ว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของพวกท่านไม่ใช่ดุนยา बल्कि तुम्हारा मकसद आखिरत है। แต่ว่าเป้าหมายของพวกท่านนั้นคืออาคิเราะห์ इसीलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाने का कोशिश फरमाया ด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงพยายามที่จะบอก कि माली वलिद दुनिया, มาลีวะลิดดุนยา मेरा और दुनिया का क्या वास्ता है। ฉันกับโลกดุนยาเรามีความเกี่ยวข้องอะไรกัน करजुलिन औ का गरीबिन เหมือนกับคนคนหนึ่งหรือเหมือนกับคนที่อยู่ต่างถิ่น इस्तदल्ल फी शजरतिन सुम्मा राहा, อิสตะซัลละฟิชชะจเราะตินซุมมะราฮะ कि एक दरख्त के नीचे साया लिया फिर चल पड़ा। เหมือนกับคนคนหนึ่งที่พักอยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้ เมื่อเขาพักเสร็จแล้วเขาก็จากร่มเงานั้นไป इसीलिए मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, हमारा मकसद दुनिया नहीं है, ด้วยเหตุนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาเป้าหมายของเราไม่ใช่โลกดุนยา न दुनिया की चीजें है, และไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนหน้าโลกดุนยา न นี้ด้วย दुनिया की तरक्की है, ไม่ใช่เพื่อความก้าวหน้าของโลกดุนยา न दुनिया के पीछे पड़ना है। ไม่ใช่เพื่อเรานั้นจะตามหลังดุนยา हमारा जिंदगी का मकसद आखिरत है, เป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรานั้นคืออาคิเราะห์ क्योंकि वो आबादुल आबाद के लिए เพ है। ราะมันเป็นชีวิตที่อับดุลอาบาดอยู่อย่างตลอดกาล किसी मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, आज नजर में मुशाहिदे में ये चीज आती है ด้วยเหตุนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาวันนี้ในสายตาของเราเห็นสิ่งนี้ कि जिसने दुनिया जमा कर लिया, दुनिया के अंदर उसकी कदर कीमत है। ใครก็ตามที่เขาได้รวบรวมดุนยาเอาไว้ในตัวของเขาเขามีทรัพย์สินเงินทองเขาคือผู้ที่มีเกียรติ माल है तो कदर कीमत है, มีทรัพย์สินคือคนที่มีเกียรติ चीजें है तो कदर कीमत है, มีสรรพสิ่งเขาเป็นคนที่มีเกียรติ ताकत है तो कदर कीमत มี है, อำนาจเขาเป็นคนที่มีเกียรติ हुकूमत है तो कदर कीमत มี है, การปกครองเขาคือผู้ที่มีเกียรติ असबाब है तो कदर कीमत เขา है। มีอัสบับคือผู้ที่มีเกียรติ ये दुनियाई निजाम है, นี่คือระบบของโลกดุนยา लेकिन अल्लाह का निजाम ये नहीं है। แต่นี่ไม่ใช่นิซอมไม่ใช่ระบบของอัลลอฮ์ दुनिया की चीजों से अल्लाह किसी की कदर कीमत नहीं देते। อัลลอฮ์ตะอาลาไม่ยกเกียรติใครด้วยกับการที่เขามีดุนยา अल्लाह के पास कदर कीमत उस इंसान का है ในทัศนะของอัลลอฮ์ตะอาลาคนที่มีเกียรตินั่นคือคนไหน जिसने अपने मकसद को याद किया คนที่เขาจำได้ว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตคืออะไร और अपना जिंदगी मकसद के पीछे, แล้วเขาดำเนินชีวิตตามเป้าหมายอันนั้น जिंदगी को मकसद के पीछे लगाया เขาให้ชีวิตของเขานั้นเดินตามไปตามเป้าหมายอันนั้น और रात दिन को मकसद के लिए एक किया, ทั้งวันกลางวันและกลางคืนของเขาเพื่อเป้าหมายอันนั้น चाहे कैसा भी हो, ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสภาพใด चाहे मिस्किन से मिस्किन हो, ไม่ว่าเขาจะจนสักขนาดไหน चाहे वो गुलाम हो, ไม่ว่าเขาจะเป็นทาสก็ตาม चाहे कोई ना जानता हो, ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครรู้จักเขาก็ตาม चाहे कोई तालीम ना हो, ถึงแม้จะไม่มีความรู้ก็ตาม चाहे कोई शक्ल सूरत ना हो, ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดูไม่ดีก็ตาม चाहे नस्ल के एतबार से कोई आला ना हो, ถึงแม้ว่าตระกูลจะดูไม่ดีก็ตาม मगर मकसद याद है, แต่เป็นคนที่จำได้ว่าเป้าหมายคืออะไร रात दिन मकसद के पीछे है, กลางวันกลางคืนเขาหมดไปกับเป้าหมายอัน और นั้น अल्लाह के पास उसकी कदर कीमत है। ในทัศนะของอัลเลาะห์ตะอาลาคนแบบนี้แหละมีเกียรติ हकीकत में मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, แท้ที่จริงแล้วพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลา अल्लाह के पास कदर कीमत हासिल करना, การที่จะแสวงหาเกียรติยศณที่อัลเลาะห์ตะอาลานั้น ये इंसानी जिंदगी का सबसे बड़ा नतीजा और मकसद है। มันเป็นนติจามันเป็นผลลัพธ์และเป็นเป้าหมายแห่งการดำเนินชีวิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษย์ इंसान के पास कुछ पा लेना, การที่มนุษย์นั้นแสวงหาจากมนุษย์ด้วยกันเอง इंसान के पास कदर मंजिलत हासिल कर लेना, การที่มนุษย์นั้นได้รับเกียรติจากมนุษย์ด้วยกันเอง ये हकीकत नहीं है, มันไม่ใช่หะกีกะฮ์ ये धोखा है। มันเป็นความหลอกลวง बल्कि इंसान को देखना ये है, แต่การที่เราจะเห็นว่าคนหนึ่งนั้นเป็นมนุษย์นั้น जिस अल्लाह ने मुझे पैदा फरमाया, ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นสร้างฉันขึ้นมา
और एक कतरा नापाक पानी से पैदा สร้า फरमाया งฉันจากน้ำอสุจิที่มันไม่มีความสะอาดนั้นเป็นความสกปรก क्योंकि हकीकत एक कतरा पानी है เพราะแท้ที่จริงแล้วเรามาจากน้ำหยดเดียวเท่านั้นเอง और वो भी घटिया है และมันเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยที่สุด जिसको अल्लाह ने फरमाया ที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวในอัลกุรอานว่า मिम्मा इम महीन มิมมาอินมาฮีน घटिया पानी से เป็นน้ำที่ต่ำต้อย इतना खूबसूरत इंसान बनाया สร้างมาเป็นมนุษย์ที่สวยงามขนาดนี้ और कैसे बनाया และสร้างแบบไหนล่ะ उसको भी अल्लाह ने फरमाया อัลลอฮฺตะอาลาก็บอกเหมือนกันในอัลกุรอาน कुंतमा हदीस के अंदर है ในหะดีษก็มี और कुरान में भी है ในกุรอานก็มี कुंतमा महीना คุณตะมาอัมมาฮีนะ तो घटिया पानी था นะเจ้านั้นเป็นน้ำหยดหนึ่งที่ไร้ค่า फी सल्बी अबी कवाइबी उम्मिक อยู่ในสันหลังของพ่อของบิดาของเจ้าแล้วก็อยู่ในกระดูกด้านหน้าอกของมารดาของเจ้า बाप के पीठ में और माँ के सीने में อยู่ในกระดูกสันหลังด้านหลังของบิดาของเจ้าและอยู่ในกระดูกหน้าอกของมารดาของเจ้า सुम्मा अखरजतु หลังจากซุมมาอัครจตุ फिर मैंने उसको निकाला หลังจากนั้นเราก็นำเจ้าออกมา एक तरतीब के जरिया ด้วยกับวิธีการ सुम्मा जमातु फी बतनी उम्मिक ซุมมาจมาตุฟีบัตนีอุมมิก तेरे माँ के पेट के अंदर जमा फरमाया แล้วก็เอาเจ้านั้นไปอยู่ในมดลูกของมารดาของเจ้า सुम्मा गशैतु फिल गिशा ซุมมากะชัยตุฟิลกิชา उसको पर्दे में मैंने डाला หลังจากนั้นก็ใส่เจ้าอยู่ในห่อหุ้ม फी सलासी जुलुमात तीन अंधेरे के अंदर ฟีซาลาซิบุลุมาตในความมืดมิดถึงสามชั้นด้วยกัน सुम्मा रब्बैतु หลังจากนั้นก็ทำให้เจ้านั้นเจริญเติบโต फिर हमने उसकी परवरिश की หลังจากนั้นก็ทำให้เจ้าเติบโต माँ महीना มาอัมมาฮีนา घटिया पानी จากน้ำที่ไร้ค่า सुम्मा दमा ซุมมาดามา फिर खून หลังจากนั้นเป็นเลือด सुम्मा मुदगा ซุมมามุดกอ फिर जमा हुआ खून หลังจากนั้นเป็นเลือดที่เป็นก้อน सुम्मा इज़ामा ซุมมาอิวามา फिर हड्डी หลังจากนั้นเป็นกระดูก वकसैतु अलैहि लहमा วกะไซตุอะลัยฮิละห์มา फिर उस पे गोश्त चढ़ा दिया แล้วก็ให้บนกระดูกนั้นให้มีเนื้องอกขึ้นมา वअवहैतु मलक अलमुअक्कल बिल अरहाम ว่าเอาให้ตุลมลกลมุวักกลอิลอัลฮาม फिर रहम के फरिश्तों को हमने वही रोजाना वही भेजा และหลังจากนั้นเราก็ส่งมาเลาอิกัตที่ทำหน้าที่ดูแลมดลูกนั้นทุกวันสั่งกับเขา अम्मा सबील यस्सर อัมมัลซบีลยัสซับ रास्ते को आहिस्ता आहिस्ता कुशादा करो ทำให้การที่เขานั้นจะออกมาสู่หน้าโลกดุนยานั้นให้มันค่อยๆเปิดขึ้นค่อยๆเปิดขึ้น फलम्मा तम्मत मुद्दत अशूरी जब तुम्हारा वक्त पूरा हो गया ฟะลัมมาตัมมัตมุดดะตะอัชฮุรเมื่อเวลาของเจ้านั้นมันได้สมบูรณ์แล้ว फिर हमने फरिश्तों के परू के ऊपर से तुमको निकाला หลังจากนั้นเราก็ให้เจ้านั้นออกจากคันของมารดาของเจ้ามานั้นด้วยกับอยู่บนปีกของมาเลาอิกัต और ऐसा निकाला कि तुम्हारा दांत नहीं है कि तुम काट सको ให้เจ้านั้นคลอดออกมาในลักษณะที่ว่าเจ้านั้นไม่มีฟันสามารถที่จะกัดได้ कान तो है लेकिन फायदा वाले सुनवाई नहीं है มีหูแต่ไม่สามารถที่จะใช้หูรับประโยชน์ในการฟังที่เข้าใจได้ जबान तो है लेकिन बोल नहीं सकते हो มีลิ้นแต่ไม่สามารถมีปากแต่ไม่สามารถที่จะพูดได้ हाथ तो है लेकिन पकड़ नहीं सकते हो มีมือแต่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้ पैर तो है नहीं कि चल नहीं सकते हो มีเท้าแต่ไม่สามารถที่จะเดินเหินได้ दिमाग तो है लेकिन सोच नहीं सकते हो มีมันสมองแต่ไม่สามารถที่จะใช้คิดอะไรได้ दिल तो है मगर सोच नहीं सकते हो มีหัวใจแต่ไม่สามารถที่จะคุ้นคิดอะไรได้ बल्कि फकत छोटा तुमको निकाला इतना सा छोटा แต่ถ้าว่าเอาเจ้านั้นออกมาจากคันมารดาของเจ้าเพียงตัวเล็กๆเท่านั้นเอง फकत हिलना डुलना तुम्हारी ताकत है बस เจ้านั้นมีความสามารถเพียงแค่อะไรขยับเขยื่อนเคลื่อนไหวนิดหน่อยเท่านั้น फिर हमने तुम्हारी परवरिश की หลังจากนั้นเราก็เลี้ยงดูเจ้า और दूध का फुआरा निकाला และให้มีน้ำนมออกมาจากเต้าของมารดา सर्दियों में गर्म ในหน้าหนาวนั้นมันอุ่น गर्मियों में सर्द ในหน้าร้อนนั้นมันเย็น और इसी तरीके से तुमको हमने पाला है ด้วยวิธีนี้แหละเราเลี้ยงดูเจ้าขึ้นมา क्योंकि मकसद सामने है เพราะว่าเป้าหมายนั้นวางอยู่ข้างหน้า वो है मेरे दोस्तों आखिरत นั่นคืออาคิเราะห์ दुनिया नहीं है ไม่ใช่โลกดุนยา आज दुनिया के पीछे पड़े हुए हैं วันนี้เรากำลังวิ่งตามโลกดุนยา और आखिरत भूल चुके เรา हैं ลืมไปแล้วว่าโลกอาคิเราะห์คือข้างหน้าของเรา हर एक का दौड़ आखिरत के पीछे है ना, दुनिया तो- के पीछे है ทุ
ทุกวันนี้ทุกคนนั้นกำลังวิ่งตามดุนยาอยู่ सुबह से शाम तक दुनिया के लिए, เช้าจดเย็นเพื่อโลกดุนยา शाम से सुबह तक दुनिया के लिए, เย็นจดเช้าก็เพื่อดุนยา सर का पसीना पैर तक दुनिया के लिए। เหงื่อไหลตั้งแต่ศีรษะยันเท้าก็เพื่อโลกดุนยา हकीकत भूल गए, แต่เราลืมฮากิกัตของเราไปแล้ว हकीकत है आखिरत। เราไม่รู้ว่าเราลืมไปแล้วว่าฮากิกัตของเรานั้นคืออาคิเราะห์ इसीलिए मेरे दोस्तों, ด้วยเหตุนี้พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลา निजाम दुनिया तो यही है ระบบของดุนยาคือเนี่ยแหละ कि इंसान इंसान की कदर कीमत, इंसान इंसान को कदर करते हैं दुनिया की चीजों के बुनियाद पर। ว่ามนุษย์นั้นจะให้เกียรติมนุษย์ด้วยกันเมื่อเขานั้นมีสรรพสิ่งบนหน้าโลกดุนยานี้ लेकिन अल्लाह के पास इंसान की कदर कीमत दुनिया की चीजों के बुनियाद पर नहीं है। แต่ในศาสนาของอัลเลาะห์ตะอาลาคนที่มีเกียรตินั้นไม่ใช่ว่าเขามีสรรพสิ่งบนหน้าโลกดุนยา ना था, ना है, ना होगा, ไม่เคยมีและไม่มีณขณะนี้วันข้างหน้าก็จะไม่มีทางเป็นไปได้ बल्कि इंसान की कदर कीमत अल्लाह के पास मेरे दोस्तों वो मकसद याद होने के बुनियाद पर है। แต่ว่าความสูงเด่นนะครับเกียรติยศของมนุษย์นั้นก็แต่เมื่อเขาจำได้ว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเขานั้นคืออะไร और मकसद के पीछे दौड़ने के बुनियाद पर है। นะและเขานั้นนะวิ่งตามแสวงหาพยายามกับเป้าหมายอันนั้น इसीलिए तमाम अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ด้วยเหตุนี้นบีทุกท่าน कितने तकलीफें बर्दाश्त की। เขาพยายามนะทุกท่านต้องอดทน दो टुकड़े हो गए, นะบางท่านนั้นถูกผ่าเป็นสองท่อน समुंदर के अंदर मछली के पेट में चले गए, บางท่านนั้นต้องถูกนะโยนลงไปถูกนะลงไปอยู่ในท้องปลาในท้องทะเล जो इंसान तसव्वुर भी नहीं कर सकते। เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะคิดได้ इतनी तकलीफें बर्दाश्त की, นั่นคือความยากลำบากที่นบีประสบ हत्ता के सैयदुल अंबिया ने, จนกระทั่งว่านะซัยยิดุลอัมบิยะ जो ना होता तो कोई ना होता, ถ้าหากว่าท่านนบีไม่มีนั้นโลกดุนยานี้ก็ไม่มี ना आसमान अपने जगह में, ชั้นฟ้าจะไม่อยู่ที่ของมัน सूरज ना चांद, ดวงอาทิตย์ก็จะไม่มีดวงจันทร์ก็จะไม่มี ना जमीन ना पहाड़, พื้นแผ่นดินและขุนเขาก็จะไม่มี ना इंसान ना कोई चीज। ไม่มีมนุษย์และไม่มีสิ่งใดบนหน้าโลกดุนยา उसने कितनी तकलीफें बर्दाश्त की, แต่ท่านนบีนั้นต้องอดทน तो मजबूर होकर फरमाया उजी तो फिल्लाहि वलम युज़ा अहद। ถึงขนาดที่ว่าท่านนบีนั้นออกมาจากปากของท่านว่าอูซีตุฟิลลาฮ์มาลามยุซะอะฮัด मतलब क्या है? ความหมายคืออะไรครับ सिर्फ इंसान को मकसद समझाना है, เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้รู้ถึงเป้าหมาย क्योंकि तुम्हारी कदर कीमत अल्लाह के नजदीक दुनिया की चीजों के बुनियाद पर नहीं है। ว่าให้เจ้านั้นรู้ว่าแท้ที่จริงเกียรติยศของพวกเจ้านั้นในทัศนะของอัลเลาะห์ตะอาลาไม่ใช่โลกดุนยา बल्कि मकसद को याद करने पर है और मकसद के पीछे मर मिटने पर है। แต่ว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตคือการที่เจ้านั้นต้องรู้ต้องจำให้ได้ว่าการดำเนินชีวิตของเจ้านั้นเป้าหมายคืออะไรและพยายามเพื่อสิ่งนั้น और वो मकसद ईमान और अमल है। และมักซัดอันนั้นเป้าหมายอันนั้นคืออีหม่านและอามัน ईमान और अमल बुनियादी चीज है, อีหม่านและอามันนั้นมันเป็นรากฐาน क्योंकि इंसान की कदर कीमत अल्लाह के नजदीक ईमान और अमल के बुनियाद पर है। เพราะว่าเกียรติยศของมนุษย์นั้นนะครับจะสูงส่งได้ก็ต่อเมื่อขึ้นอยู่กับรากฐานอีหม่านและอามันนี่แหละ ईमान और अमल के साथ दुनिया में है ถ้าหากว่ามีอีหม่านและมีอามันในโลกดุนยา तो उससे बेहतर और कोई नहीं है। จะไม่มีใครอีกแล้วที่จะสูงส่งเท่ากับเขา इसी को अल्लाह ने समझाने का कोशिश फरमाया, ด้วยเพื่อสิ่งนี้อัลลอฮฺตะอาลาสร้างความเข้าใจให้กับเรา उलाइका खैरुल बरिया। อุลาอิกะค็อยรุลบารียะห์ हाँ, धरती पर उससे बेहतर कोई नहीं है। นี่แหละไม่มีใครอีกแล้วที่จะดีไปกว่าเขา और दुनिया से जब चले जाएंगे, เมื่อเขาจากโลกดุนยาไป आखिरत में पहुंच जाएंगे, ไปถึงโลกหน้าอาคิเราะห์ इन्नल्लज़ीना आमनू व आमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला। तो आखिरत में वो जन्नतुल फिरदौस के मकीन और जन्नतुल फिरदौस के रहने वाले बन जाएंगे। อินนัลลซีนอามานูวะอามิลุสศอลิฮาตกานัตละฮุมญันนาตุลฟิรดาวซินุซุลาเมื่อเขาจากโลกดุนยาไปสู่โลกหน้าอาคิเราะห์สิ่งที่จะต้อนรับสถานที่พำนักของเขาคืออะไรคือสวงสวรรค์ญันนาตุลฟิรดาวส์ इसीलिए मेरे दोस्तों हमारा मकसद जो है वो ईमान और हमारा मकसद आखिरत है, और आखिरत के अंदर मकाम हासिल करने के लिए ईमान और अमल बुनियादी चीज है। ด้วยเหตุนี้แหละพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลาเป้าหมายของเรานั้นคืออาคิเราะห์นะครับนั่นคืออีหม่านและอามานการพยายามสู่โลกหน้าอาคิเราะห์ क्योंकि हमारा मकसद दुनिया नहीं है। เป้าหมายของเราไม่ใช่โลกดุนยา दुनिया के लिए दुनिया वाले हैं, ดุนยานั้นสำหรับชาวดุนยา हमारे अल्लाह ने हमें दुनिया के लिए पैदा नहीं फरमाया, อัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่ได้สร้างเราเพื่อโลกดุนยา और हमारा यहाँ जमा होना भी इस मकसद के लिए है। และการรวมตัวของเราหน้าที่นี้ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ
और हमारा आना भी इसी मकसद के लिए กา है รมาของเราณวันนี้ก็เพื่อเป้าหมายอันนี้ और हर जगह से आकर जमा होना भी इस मकसद के लिए है และการมาจากทุกสถานที่ของพวกเราก็เพื่อเป้าหมายอันนี้ ताकि हर इंसान अपने मकसद को याद करे เพื่อมนุษย์ทุกคนนั้นจะรู้เป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเขา और सोचे และเขานั้นคิด और समझे และเขาเข้าใจ और इसके पीछे रात दिन को लगाए และเขาพยายามทั้งกลางคืนและกลางวันเพื่อเป้าหมายอันนี้ और अल्लाह ने जो दिया इसको खपाए และสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาให้นั้นเขาให้เหนื่อยยากกันนั้น और रात दिन को एक कर ले ทำมันทั้งกลางวันและกลางคืน और अल्लाह को राजी कर ले ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัย क्योंकि मेरे दोस्तों เพราะว่าพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา अल्लाह को राजी किए बगैर การที่เราไม่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัย कोई इंसान अल्लाह के पास कदर कीमत नहीं हासिल कर ไม่ सकता สามารถที่จะมนุษย์คนไหนนั้นจะมีเกียรติยศได้นะที่อัลลอฮฺตะอาลา कितना भी दुनिया में कदर कीमत हासिल कर ले ถึงแม้ว่าเขาจะมีเกียรติสักขนาดไหนบนหน้าโลกดุนยานี้ก็ตาม कितना भी दुनिया वालों के पास इज्जत हासिल कर ले ถึงแม้ว่าชาวโลกนั้นจะให้เกียรติเขาสักขนาดไหน कितना भी मकाम हासिल कर ले ถึงแม้ว่าเขาจะมีตำแหน่งสูงสักขนาดไหน ये वक्ती है มันเป็นเวลาเพียงชั่วครู่เท่านั้น चंद दिनों का है ไม่กี่วันเท่านั้นเอง फिर หลังจากนั้น फिर नतीजा जीरो है หลังจากนั้นผลลัพธ์มันคืออะไรคือศูนย์ क्योंकि असल चीज तो अल्लाह के पास अल्लाह को राजी करना है เพราะสิ่งที่แท้จริงคือเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์สิ่งที่อยู่กับอัลลอฮ์และทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาพอพระทัย और अल्लाह राजी हो जाना है และเพื่อให้อัลลอฮ์ตะอาลาพอพระทัย क्योंकि अल्लाह जिस पर राजी हो गया เพราะว่าถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาพอพระทัยกับใคร जिसने अल्लाह को पा लिया ใครได้พบอัลลอฮ์ตะอาลา वो सब चीज को पा जाएगा เขาจะพบทุกสิ่งทุกอย่าง इसी को अल्लाह ने समझाने का कोशिश फरमाया เพื่อให้เข้าใจสิ่งนี้ इन वजदतनी वजदत कुल्ला शै อัลลอฮ์ตะอาลากล่าวว่าอินวะจัดตะนีวะจัดตะกุลชัย अगर मुझे पा जाओगे तो सब कुछ पा जाओगे ถ้าเจ้าพบเราแล้วเราก็เจ้าก็จะพบทุกสิ่งทุกอย่าง जो गुमाया हुआ है वो भी पा जाओगे สิ่งที่หายไปแล้วเจ้าก็จะเจอ जो खोया हुआ है वो भी पा สิ่ง जाओगे ที่พลาดไปแล้วเจ้าก็จะได้รับมัน जो याद नहीं है वो भी पा สิ่ง जाओगे ที่ลืมไปแล้วเจ้าก็จะได้รับมันอีก जो गुमान में नहीं आया है वो भी पा สิ่ง जाओगे ที่คาดไม่ถึงเจ้าก็จะได้รับมัน इतना पाओगे เจ้าจะได้รับมันเจ้าจะเจอมัน हत्ता कि तुम्हें राजी होने पर मजबूर कर จ देंगे นกระทั่งว่าเจ้านั้นจะต้องเจ้าจะต้องกล่าวมาด้วยการยอมจำนนว่าเจ้านั้นพอใจแล้ว इसीलिए मकसद अल्लाह को राजी करना है ด้วยเหตุนี้เป้าหมายนั้นทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัย और अल्लाह को जिसने राजी नहीं किया ใครที่ไม่ทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัย इन ज़य्यातनी ज़य्यात कुल्ला शै อินวะยะตะนีวะยะตะกุลชัย अगर मुझे खो बैठोगे ใครก็เมื่อไม่พบฉันแล้ว तो सब कुछ खो जाएगा เมื่อไม่พบข้าแล้วเจ้าก็จะไม่พบสิ่งใดเลย माल भी खो जाएगा ทรัพย์สินก็จะไม่พบ इज्जत भी खो जाएगी เกียรติยศเจ้าก็จะไม่พบ कदर मंजिलत भी खो जाएगी ความสูงส่งเจ้าก็จะไม่พบมัน जो कुछ देख रहा है सब कुछ खो जाओगे สิ่งที่เจ้าได้เห็นนี้มันก็จะมาลายหายสิ้นไป फिर आखिरत के अंदर และในโลกหน้าอาคิเราะห์ अफसोस के अलावा और कुछ नहीं रह น जाएगा อกจากความเศร้าโศกเสียใจไม่มีอะไรอีกแล้ว लेकिन उस दिन कुछ अफसोस काम नहीं आएगा แต่ในวันนั้นการเศร้าโศกเสียใจก็ไม่ให้ประโยชน์อะไรอีกแล้ว सिर्फ अफसोस क्या बात है เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นเอง रोना भी काम नहीं आएगा ร้องไห้ก็ไม่ให้ประโยชน์อะไร अगर समुंदर भी बहा दे तो भी काम नहीं ถึง आएगा ขนาดว่าร้องไห้จนกระทั่งกลายเป็นท้องทะเลก็ไม่ให้ประโยชน์อะไร आज कतरे की भी कीमत है วันนี้เพียงหยดเดียวจากน้ำตาของเรามันมีค่า थोड़े की भी कीमत ถึง है แม้จะนิดเดียวก็มีค่า एक बुली की भी कीमत है เพียงแค่หยดเดียวก็มีค่า एक कदम का भी कीमत है มีนิดเดียวก็มีค่า लेकिन वहाँ बहुत लंबा जमाना होगा แต่ว่าเมื่อโลกหน้าแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน कितना भी करे कोई कीमत नहीं है ถึงแม้จะทำสักขนาดไหนมันก็ไม่มีค่า 30,000 साल तो कब्र का होगा कम से कम 30,000 ปีในหลุมกุโบร์ขั้นต่ำ 50,000 साल क़यामत के मैदान का होगा 50,000 ปีในวันกิยามะฮ์ उस दिन अल्लाह अल्लाह कहने से कुछ फायदा नहीं होगा เมื่อถึงวันนั้นเราจะกล่าวอัลลอฮ์ไม่ได้ประโยชน์อะไรอีกแล้ว और कितना भी बोले हमने तुमको मान लिया फायदा नहीं होगा วันนี้เมื่อถึงวันนั้นแล้วถึงจะอีหม่านสักขนาดไหนก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้ว और कितना भी बोले हमने ईमान ले आया कोई फायदा नहीं होगा เราจะบอกว่าเราอีหม่านแล้วมันไม่ให้ประโยชน์อะไรอีกแล้ว आज तो लफ्ज की भी कीमत है วันนี้เพียงแค่คำเดียวของเราก็มีค่า कतरे की भी कीमत है หยดน้ำตาหยดเดียวก็มีค่า कदम की भी कीमत है ก้าวเดียวของเราก็มีค่าที่ก้าวออกไป आज थोड़े की भी कीमत है นิดเดียวเท่านั้นที่เราทำก็มีค่าวันนี้ आज थोड़ा भी थोड़ा नहीं है สิ่งที่นิดหน่อยมันก็ไม่ได้นิดหน่อยไม่ได้เล็กน้อย क्योंकि इंसान थोड़ा
थोड़ा करेगा अल्लाह ज्यादा देगा เพราะมนุษย์ทำเพียงแค่เล็กน้อยอัลลอฮฺตะอาลาจะเพิ่มพูนให้อย่างมหาศาล इसलिए मकसद है अल्लाह को राजी करना โดยเหตุนี้เป้าหมายคือทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัย और राजी होंगे ईमान और अमल เมื่ออัลลอฮฺตะอาลาจะพอพระทัยได้ก็ด้วยกับอีหม่านและอามัล ईमान और अमल के बिलावा अल्लाह किसी पर राजी नहीं होंगे นอกจากอีหม่านและอามัลนั้นไม่มีทางที่อัลลอฮฺตะอาลาจะพอพระทัยกับใครได้ इसीलिए नबियों का मिशन ही था นี่แหละคืองานของนบี ईमान और अमल मिशन था อีหม่านและอามัลนี่คืองานของนบี हर नबी आकर ऐसी चीज की मेहनत की นบีทุกท่านนั้นมาพยายามบนสิ่งนี้ और इंसान को समझाया สร้างความเข้าใจกับมนุษย์ कि अपना ओढ़ना और चादर ईमान अमल को बना लो ให้เขานั้นสวมใส่และก็นุ่มห่มอีหม่านและอามัลของเขา रात और दिन ईमान ทั้งกลางวันและกลางคืนของเขา सुबह और शाम ईमान पर ทั้งเช้าและเย็นของเขา रात और दिन ईमान पर ทั้งกลางวันและกลางคืนอีหม่าน तुम्हारा चलना फिरना ईमान और การ अमल เดินเหินของเขานั้นอีหม่านและอามัล तुम्हारा दौड़ ईमान और अमल กา पर รวิ่งของเขานั้นมีอีหม่านและอามัล दौड़ ईमान और अमल के लिए การวิ่งนั้นเราวิ่งไปสู่อีหม่านและอามัล तुम्हारा कोशिश ईमान और अमल การพ की ยายามของพวกท่านเพื่ออีหม่านและอามัล तो नबियों ने आके ये समझाने का कोशिश फरमाया นบีทุกท่านมาเพื่อสร้างความเข้าใจในสิ่งนี้ और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा पर मेहनत करके ये बात समझाई ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามกับบรรดาซอฮาบะห์และบอกความเข้าสร้างความเข้าใจบนสิ่งนี้ क्योंकि ईमान अमल हासिल कर लो ว่าจงพยายามแสวงหาอีหม่านและอามัล और अल्लाह को राजी कर लो และทำให้อัลลอฮฺตะอาลาพอพระทัย फिर अल्लाह दुनिया भी बनाएंगे आखिरत भी อัลลอฮ बनाएंगे ฺตะอาลาก็จะให้ดุนยาสมบูรณ์แบบอาคิเราะห์ก็จะสมบูรณ์แบบด้วย क्योंकि मेरे दोस्तों दुनिया भी अल्लाह का है आखिरत दुनिया भी अल्लाह का आखिरत भी अल्लाह का เพราะว่าดุนยานี่ก็เป็นของอัลลอฮ์อาคิเราะห์ก็เป็นของอัลลอฮ์ और दुनिया का मालिक भी अल्लाह आखिरत का मालिक भी अल्लाह เจ้าของดุนยาคืออัลลอฮ์เจ้าของอาคิเราะห์ก็คืออัลลอฮ์เช่นกัน और जो चीजें इसमें है उसका मालिक भी अल्लाह และสิ่งที่อยู่ในโลกดุนยานี้เจ้าของก็คืออัลลอฮ์เช่นเดียวกัน और ये अल्लाह का ताबे है ทุกอย่างต้องตามอัลลอฮ์ इसीलिए अल्लाह ने दुनिया को मुखातब फरमाया โดยเหตุนี้อัลลอฮ์ตะอาลาจึงกล่าวกับโลกดุนยา खादिमी คอดิมี मन खादमानी มันคอดะมัน तू खिदमत उसकी कर นะบอกว่าเจ้าจงคิดมัดคนคนนั้น जो खिदमत मेरी करे คนที่คิดมัดฉันคนที่ไม่คิดมัดข้า इसीलिए अल्लाह ने दुनिया को पैदा फरमा कर मुखातब फरमाया เพราะว่าอัลลอฮ์ตะอาลาสร้างโลกดุนยาและสั่งกับมัน अल्लाह ने फरमाया कि मेरे गुलामों का खिदमत किया कर พวกเจ้านั้นจงรับใช้ทาสหรือว่าบ่าวของเรา मेरे दुश्मनों का खिदमत न करना อย่าไปคิดมัดอย่าไปรับใช้ศัตรูของเรา बल्कि उनको धोखे में रखना แต่ว่าให้หลอกลวงพวกมัน और धोखे की तरह वो दौड़ता धोखे के पीछे वो दौड़ता रहेगा และให้เขานั้นวิ่งตามการหลอกลวงอันนั้น इसी को अल्लाह ने कुरान में समझाने की कोशिश फरमाया เพื่อสิ่งนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกให้เข้าใจในอัลกุรอาน कसराबिन यहसबु ज़मानु माआ กะซะรอบินยะห์ซะบุซซัมอานุมาอะ हाँ रेगिस्तान के अंदर पानी नजर आता है เหมือนกับคนคนหนึ่งที่อยู่ในทะเลทรายเขาเห็นน้ำอยู่ในระยะทางไกล और प्यासे वाले उसके पीछे दौड़ता है คนที่หิวน้ำก็จะวิ่งไปหาน้ำอันนั้น लेकिन आखिर सामने मौत तक पहुंच जाता है लेकिन पानी उसको नहीं मिलता แต่ท้ายที่สุดวิ่งจนตายเขาก็ไม่เจอน้ำเพราะมันเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเอง इसी तरीके से दुनिया वाले दुनिया के पीछे दौड़ते रहेंगे ด้วยเหตุนี้คนที่ตามดุนยาวิ่งตามดุนยาด้วยเป็นแบบอย่างเดียวกันนี่ आखिर मौत आ जाएगी ท้ายที่สุดเขาก็จะพบความตาย लेकिन हासिल कुछ नहीं होगा แต่เขาไม่ได้รับอะไรเลยจากดุนยา न दुनिया का आराम ไม่ได้รับความสุขในโลกดุนยา दुनिया का चैन ไม่ได้รับความสบายในโลกดุนยา दुनिया का सुकून ไม่มีความสุข न आराम की जिंदगी ไม่มีความสงบสุขชีวิตเขา न सुख की जिंदगी ไม่มีความสบาย न राहत और चैन वाली जिंदगी ไม่มีความสะดวกสบายแห่งการดำเนินชีวิต कुछ नहीं ไม่มีเลย हाँ ये दूर से देखने की चीज है มันเป็นสิ่งที่มองเห็นจากไกล ये दुनिया से दूर से नजर आता है ดุนยานั้นทำให้เราเห็นจากไกล कि वो बड़े तरक्की वाले हैं โอ้คนคนนั้นช่างสูงส่งเหลือเกินไปไกลแล้ว वो बड़े आराम में है คนนั้นอยู่ในความบรมสุข वो बड़े सुख में है คนนั้นอยู่ในความดี वो बड़े चैन में है เขาอยู่ในความสงบสะดวกสบาย वो बड़े सुकून में है เขาอยู่ในความบรมสุข मगर करीब जाके उनसे पूछो แต่เราลองเข้าไปหาเขาไปใกล้ไปถามเขาสิ वो कहेंगे हम दौड़ में हैं เขาจะตอบว่าฉันกำลังวิ่งอยู่ ये हासिल करने के लिए दौड़ रहे ฉัน हैं กำลังวิ่งเพื่อแสวงหาสิ่งนี้ लेकिन अभी तक मिला नहीं แต่ है ตอนนี้ยังไม่ได้เลย क्योंकि वो मिलेगा भी नहीं เพราะ
ว่าอะไรเพราะเขาไม่ได้หรอกสิ่งที่เขาหา अल्लाह का वादा है เพราะอัลลอฮฺตะอาลาสัญญาไว้แล้ว कि तुम्हारा दौर का खत्म मौत पर हो जाएगा ว่าการวิ่งของพวกเจ้านั้นจะหมดเมื่อความตายมาถึง मगर मिलेगा कुछ नहीं แต่ไม่ได้อะไรหรอกที่เจ้าวิ่งหาน่ะ लेकिन मेरे दोस्तों मेरे भाइयों मेरे अजीजों แต่ถ้าว่าพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา जिसका दौर ईमान और अमल के ใคร लिए ที่วิ่งเพื่อโลกเพื่ออีหม่านและอามัน और रात दिन ईमान और अमल के लिए ทั้งวันและทั้งคืนเขาเพื่ออีหม่านและอามัน सुबह शाम ईमान अमल के นะ लिए ทั้งเช้าทั้งเย็นของเขาเพื่ออีหม่านและอามัน खर्चा ईमान और अमल के นะ पीछे การจ่ายของเขาจ่ายเพื่ออีหม่านและอามัน जान लगा दिया माल लगा दिया ใช้จ่ายทรัพย์สินของเขาและตัวของเขาเพื่ออีหม่านอามัน हयात जिंदगी लगा दी นะชีวิตของเขาเพื่ออีหม่านและอามัน उनके पास कुछ नहीं होगा เขาไม่มีอะไรเลย न रहने के लिए घर นะเขาไม่มีที่จะนะซุกหัวนอน न पहनने के लिए चप्पल เขาไม่มีแม้กระทั่งรองเท้าที่จะสวมใส่ न बदन में कपड़ा ไม่มีแม้กระทั่งเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ पेट भरने के लिए ไม่ खाना มีอาหารแม้แต่ที่จะใส่ท้องเขา मगर चैन और सुकून होगी แต่เขาจะมีความสุข आराम और राहत होगी เขาจะมีความสบาย अमन अमान होगा เขาจะมีความบรมสุขปลอดภัย हयातन तय्यबा इनके पास होगी เขาจะได้หายาตันตอยบาชีวิตที่มีความสุขนะความสะดวก अल्लाह สุข का वादा है นี่คือการสัญญาจากอัลลอฮฺตะอาลา और इसी को सहाबा समझे थे และสิ่งนี้แหละซอฮาบะห์เข้าใจ और इसी को ओढ़ना बनाया था นะและเอาสิ่งนี้เป็นเครื่องนุ่งห่มของพวกเขา और रात दिन इसी के पीछे थे นะเช้าเย็นเขาพยายามเป็นสิ่งนี้ और सुबह शाम इसी के นะ पीछे ทั้ง लगा วันทั้งคืนพยายามเป็นสิ่งนี้ और 24 घंटा का मशगला ईमान और अमल था งานของเขา 24 ชั่วโมงอีหม่านและอามัน तो कुछ ना होते हुए ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรเลยอัสบับดุนยา तो अल्लाह ने उनको हर चीज दी แต่อัลลอฮฺตะอาลาประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับบรรดาซอฮาบะห์ घर में ना खाना था ในบ้านนั้นไม่มีอาหาร न बदन ढांपने के लिए कपड़ा ไม่มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม न चलने के लिए सवारी थी ไม่มีพาหนะที่จะใช้ขี่ न पहनने के लिए चप्पल था ไม่มีรองเท้าที่จะสวมใส่ न पेट भरने के लिए खाना था ไม่มีอาหารที่จะใส่ลงท้อง कुछ नहीं था दुनिया का असबाब ดุนยานั้นอัสบับดุนยาไม่มีเลยสำหรับซอฮาบะห์ अगर उनके इशारे पे बादल ताबे था แต่ว่าการชี้ของซอฮาบะห์นั้นนะก้อนเมฆต้องตามซอฮาบะห์ जब बुलाते थे तो आ जाता था เมื่อเรียกมานั้นต้องมาหา बरसाने के लिए कहता था तो बरस जाता था สั่งให้ฝนตกฝนต้องตก और जितना कहता था उतना बरसता था สั่งให้ตกแค่ไหนตกแค่นั้น खत भेजता था तो दरिया पानी छोड़ देता था ส่งจดหมายไปที่แม่น้ำนั้นก็จะขึ้นมา समुंदर पे घोड़ा दौड़ाने का इरादा फरमाया तो दौड़ा दिया ต้องการที่จะควบม้าไปบนท้องทะเลก็สามารถที่จะควบม้าข้ามทะเลไปได้ बर और बहर को बराबर कर दिया สำหรับซอฮาบะห์นั้นอัลลอฮฺตะอาลาให้พื้นแผ่นดินและท้องทะเลนั้นเท่าเทียมกัน दूर का करीब कर दिया นะสถานที่ที่อยู่ไกลก็ให้ใกล้เข้ามาได้ कितना भी दूर हो ถึงแม้ว่าจะไกลสักขนาดไหน आवाज पहुंचाने का वक्त आया तो पहुंचा दिया ต้องการจะให้เสียงไปถึงที่นั่นเสียงก็ไปถึงที่นั่นได้ पहाड़ दिखाना था तो दिखा दिया ต้องการจะเห็นขุนเขาอัลลอฮฺตะอาลาก็เปิดให้เห็นในทันที और कहा सारिया पहाड़ संभाल लेना นะแล้วก็กล่าวกับนะกองทัพว่าโอ้กองทัพเอ๋ยระวังนะหลังขุนเขานั้นมีศัตรูอยู่ข้างหลัง आग कितनी भी बड़ी हो นะไฟไม่ว่าจะใหญ่สักขนาดไหน पहाड़ से निकली हुई है นะมีไฟมีลาวาไหลออกมาจากนะภูเขาไฟ और इरादा किया นะเมื่อมีความต้องการ तो उसको उसके जगह में वापस करके क़यामत के लिए बंद कर दिया แล้วก็ไล่นะเมื่อมีความต้องการบรรดาซอฮาบะห์ก็ไล่ลาวาที่มันปะทุออกมาจากภูเขาไฟนั้นไล่มันกลับไปต้อนมันกลับไปจนกระทั่งกลับไปที่เดิมมันแล้วก็อุดมันไว้จนถึงวันนี้และวันกิยามะห์มันจะไม่ไหลออกมาอีกเลย और वो आम साहबी है นะมันไม่มีทางไหลออกมาอีกเลย तमीम दारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ท่านตะมีมดารีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ये चीजें हमारे लिए सबक है เนี่ยมันเป็นบทเรียนสำหรับเรา ये हमारे लिए तालीम है มันเป็นนะบทเรียนสำหรับเราทุกคน ये हमें सिखा कर गए เพื่อจะสอนกับเราให้เรารู้ कि एक जमाना आने वाला है ว่าจะมีช่วงเวลาหนึ่งมาถึง चीजों का बाजार होगा มันจะมีตลาดแห่งสรรพสิ่ง असबाब का बाजार มัน होगा จะมีตลาดแห่งอัสบับ असबाब का चहल पहल होगा นะมันจะมีอัสบับนั้นจะนำหน้า मगर सब दौड़े तुम ना दौड़ना แต่ว่าพวกเจ้าจะวิ่งไปหามัน हे उम्मत मोहम्मदी तुम ना दौड़ना โอ้อุมมะห์แห่งมุฮัมมัดอย่าได้วิ่งไปหามัน कोई दौड़े तो दौड़े ใครอยากวิ่งไปให้เขาวิ่งไป क्योंकि इसके अंदर कुछ नहीं है เพราะว่าในสิ่งนั้นไม่มีอะไรเลย और इसके आगे भी कुछ नहीं है ข้างหน้าของมันก็ไม่มีอะไรเลย इसके पीछे भी कुछ नहीं है เบื้องหลังมันก็ไม่มีอะไรเลย आखिर मौत है นะท้ายที่สุดก็คือความตาย अगर दौड़ते दौड़ते मर जाओगे ถ้าหากวิ่งไปแล้วตายล่ะ तो हाय हाय की जिंदगी होगी เราจะกล่าวเพียงว่าให้อย่างเดียวเท่านั้น
जैसे हदीस के अंदर เหมื है อนกับในหะดีษมี हाँ हाँ ला अदरी คนที่เนี่ยพยายามแบบนี้คนที่ตามดุนยาเขาจะบอกว่าฮาฮาลาอัดรี फिर ये कहते फिरोगे เขาก็จะกล่าวแบบนี้เรื่อยไป कि हाँ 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 मुझे तो पता ही नहीं था ฮาฮาฮาฉันไม่รู้เลย कि सिर्फ दौड़ ही दौड़ रह गया ฉันวิ่งอย่างเดียวไม่ได้อะไรเลย कुछ हाथ ना आया ไม่มีอะไรเข้ามือฉันมาเลย लेकिन मेरे दोस्तों แต่พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลา साहबा ने हमें फरमाया ซอฮาบะห์บอกกับเรา समझाने का कोशिश किया สร้างความเข้าใจกับเรา कि हमारे तरह ईमान अमल के पीछे दौड़ लगाओ จงทำตัวเหมือนกับพวกเราวิ่งตามอีหม่านและอามัน कुछ ना हो ไม่มีอะไรเลย अगर हमारे तरह देवलिया भी बन जाओगे นะถ้าหากว่าเหมือนกับพวกเราทุกคนเหมือนกับซอฮาบะห์ก็ตาม तो उसके पीछे सब कुछ मिल जाएगा เราก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ मेरे दोस्तों मेरे भाइयों मेरे अजीजों यही हमारा जिंदगी का मकसद है พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ตะอาลานี่คือเป้าหมายในการดำเนินชีวิตของเรา इसीलिए नबियों का आना है ด้วยเหตุนี้อัลเลาะห์ตะอาลาจึงส่งนบีลงมา और तमाम तकालीफ बर्दाश्त करना है และนบีทุกท่านต้องอดทนต่อความยากลำบากทั้งหม और ด आज हमारा जमा होना भी इसीलिए है และวันนี้การรวมตัวของเราก็เพื่อสิ่งนี้แหละ ताकि हम भी समझे เพื่อเราเข้าใจ और पूरी इंसानियत को समझाए และเราไปสร้างความเข้าใจกับมนุษยชาติ क्योंकि हमारा ये जिम्मेदारी है เพราะนี่คือหน้าที่ของเรา खुद समझना जिम्मेदारी नहीं है นะไม่ใช่เพียงแค่เข้าใจอย่างเดียว बल्कि खुद भी समझना है แต่ว่าต้องเข้าใจด้วย और क़यामत तक इंसानों को समझाना है และสร้างความเข้าใจกับมนุษย์จนถึงวันกิยามะห์ और यही हकीकत है และนี่คือฮะกีกัต और इसी हकीकत को अल्लाह ने कुरान में फरमाया และเพื่อฮะกีกัตอันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกในอัลกุรอาน और सूरा का नाम ही हकीकत दिया และอัลเลาะห์ตะอาลาก็บอกในซูเราะห์ฮะกีกัตอันนี้ अल हाक्का นะอัลฮักกะห์ सूरा हाक्का นะตั้งชื่อซูเราะห์ก็นะฮักกะห์ हाक्का माना है हकीकत ฮักกะห์แปลว่าอะไรฮักกะห์แปลว่าฮะกีกัต अल हाक्का तुम अल हाक्का อัลฮักกะตุมัลฮักกะห์ वमा अदराका मल हाक्का วะมาอัดรอกะมัลฮักกะห์ पूरी सूरत पढ़ लो นะอ่านทั้งหมดซูเราะห์ और देखो इसके अंदर ना। अल्लाह ने हकीकत को बयान เรา फरमाया จงดูสิท่านอ่านซูเราะห์นี้และจงดูว่าอัลเลาะห์ตะอาลาบอกฮะกีกัตอะไร जिसके पीछे दौड़ रहे हो ये हकीकत नहीं है สิ่งที่เรากำลังตามมันอยู่นั้นมันไม่ใช่ฮะกีกัต बल्कि हकीकत तो वो है जो अल्लाह ने बयान แต่ फरमाया ว่าฮะกีกัตคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอาน हकीकत तो आखिरत है ฮะกีกัตที่แท้จริงนั่นคืออาคิเราะห์ हकीकत तो ईमान है ฮะกีกัตนั่นคืออีหม่าน हकीकत तो अमल है ฮะกีกัตนั่นคืออามัล हकीकत तो मेरे दोस्तों आखिरत की एक एक चीज है ฮะกีกัตนั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในโลกหน้าอาคิเราะห์ हकीकत तो मौत है ฮะกีกัตนั่นคือความตาย हकीकत तो कब्र है ฮะกีกัตนั่นคือกุโบร์ हकीकत तो महशर है ฮะกีกัตนั่นคือมัหชัร हकीकत तो हिसाब है ฮะกีกัตนั่นคือการฮิซาบ हकीकत तो मीजान है ฮะกีกัตนั่นคือตะชั่งมีซาน हकीकत तो सिरात है ฮะกีกัตนั่นคือสะพานซิรอต हकीकत तो जन्नत है ฮะกีกัตนั่นคือจันนะห์ हकीकत तो जहन्नम ฮะ है กีกัตนั่นคือญะฮันนัม और जो आज देख रहे हैं และสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ทุกวันนี้ सारे धोखा है มันเป็นสิ่งที่หลอกลวงทั้งนั้น आसमान भी धोखा นะท้องฟ้าก็หลอกลวง जमीन भी धोखा พื้นแผ่นดินนี่ก็หลอกลวง पहाड़ भी धोखा นะขุนเขาก็หลอกลวง समुंदर भी धोखा ท้องทะเลก็หลอกลวง इनके चीजें भी धोखा สิ่งที่อยู่บนหน้าโลกดุนยาก็หลอกลวง होता हुआ भी धोखा สิ่งที่เราเห็นมันเกิดขึ้นว่ามันก็หลอกลวง इससे जो हो रहा है वो भी สิ่งที่ धोखा มันกำลังเกิดขึ้นมันก็หลอกลวง सारा के सारा धोखा ทั้งหมดนี้เป็นความหลอกลวง इसी को अल्लाह ने फरमाया ในเพื่อสิ่งนี้อัลเลาะห์ตะอาลาบอกให้เราเข้าใจ ये दारुल गुरूर है นี่คือดารุลกุรูร ये धोखा का घर है เป็นบ้านแห่งการหลอกลวง इसमें कोई हकीकत नहीं है ไม่มีฮะกีกัตใดๆทั้งสิ้น हकीकत तो ईमान है ฮะกีกัตคืออีหม่าน हकीकत तो अमल है ฮะกีกัตคืออามัล हकीकत तो मौत है ฮะกีกัตคือความตาย हकीकत तो कब्र है ฮะกีกัตคือกุโบร์ हकीकत तो कब्र का सवाल है ฮะกีกัตคือคำถามที่อยู่ในหลุมกุโบร์ हकीकत तो महशर है ฮะกีกัตคือทุ่งมัหชัร हकीकत तो महशर में उठना है ฮะกีกัตคือการฟื้นคืนชีพที่ทุ่งมัหชั और ร महशर में खड़ा होना है การที่เราต้องยืนอยู่ในทุ่งมัหชัร और सूरज के सर पे आना है การที่ดวงอาทิตย์นั้นอยู่ที่ศีรษะของเรา तांबे का जमीन होना है พื้นแผ่นดินนั้นเป็นเหมือนกับทองเหลือง हाँ इसी को अल्लाह ने फरमाया वतरन्ना ससुकारा वमा हुम बिसुकारा ये हकीकत है อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่าวะตะรันนาสซุการาวะมาฮุมบิซุการา वलाकिन अज़ाब अल्लाह शदीद วะลากินอะซาบัลลอฮิชะดีด ये हकीकत है นี่คือฮะกีกัต और हिसाब हकीकत है ฮิซาบนั่นคือฮะกีกัต और 50 साल का खड़ा रहना हकीकत है ยืนอยู่อย่างนั้น50 ปีนั่นคือฮะกีกัต और 2 रकत की मिकदार पर खड़ा होना भी हकीकत है ยืนเพียงแค่2รอกาตสำหรับคนดีนั่นก็เพียงนั่นก็คือฮะกีกัต और मैं कुर्सी में बैठकर महशर का मंजर देखना भी हकीकत है นะสำหรับคนดีนั่นนั่งอยู่บนกุรซีนั่งอยู่บนบัลลังก์เขาอยู่ในทุ่งมัชชัรนั่นก็เป็นฮะกีกัต
हाँ, और तराजू का खड़ा करना हकीकत है। ตาชั่งมีซานนำมาวางข้างหน้านั่นก็คือฮักกีกัต वनज़अउ मवाज़ीन अल-क़िस्ता, ये हकीकत है। นะคือการนำเอาตาชั่งมีซานมาวางไว้ข้างหน้านั่นก็คือฮักกีกัต और हिसाब हकीकत है। การไต่สวนคือฮักกีกัต और पुलसिरात का पार होना, उबूर होना, ये हकीकत กา है। รข้ามสะพานसिรอตนั่นก็คือฮักกีกัต और जहन्नम हकीकत है। ญะฮันนัมนั่นก็คือฮักกีกัต और जन्नत हकीकत है। จันนัตก็คือฮักกีกัต हाँ, मा ला ऐनुन राअत, ये हकीकत है। มาลาไอนุนรออัตสิ่งที่ตาเราไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นก็คือฮักกีกัต वमा उज़ुनुन समियत, ये हकीकत है। เวลาอุซุนุนสมิอัตนะหูไม่เคยได้ยินนี่ก็เป็นฮักกีกัต वमा खतर क़ल्ब बशर, ये हकीकत है। ว่ามาขอตอบิกลบิบัชรสิ่งที่หัวใจเราไม่เคยนึกคิดมาก่อนนี่ก็คือฮักกีกัต फला तालमु नफ्सुम मा उख्फिय लहुम मिन कुर्रति आयुनिन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून, ये हकीकत है। فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون ไม่มีชีวิตใดสามารถที่เขาจะรู้ได้ว่าสิ่งที่อัลลอฮ์เตรียมให้กับเขานั้นมันยิ่งใหญ่สักขนาดไหนนี่ก็คือฮักกีกัต सलाम कौलन मिन रब्बिर रहीम, ये हकीकत है। สลามุนกอลัมมิรร็อบบิรเราะฮีมการให้สลามจากอัลลอฮ์ตะอาลานี่ก็คือฮักกีกัต हाँ, दरवाजे पे फरिश्तों का सलाम करना, ये हकीकत है। การให้สลามจากปากประตูสวรรค์จากมลาอิกะฮ์ก็เป็นฮักกีกัต वसीक़ अल्लज़ीन इत्तक़ौ रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाऊहा व फुतिहत अबवाबुहा व क़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलाम तिबतुम फ़दख़ुलूहा ख़ालिदीन, ये हकीकत है। ชาวสวรรค์นั้นจะถูกพาไปยังสวงสวรรค์เมื่อไปถึงสวงสวรรค์แล้วมลาอิกะฮ์ที่เฝ้าประตูสวรรค์นั้นจะบอกว่ากล่าวสลามกับเขาสันติสุขจงประสบกับท่านเข้าไปในนั้นตลอดการท่านจะอยู่ในชีวิตที่บรมสุขนี่คือฮักกีกัต इसीलिए सहाबा की दौड़ हकीकत के पीछे थी। ด้วยเหตุนี้การวิ่งของซอฮาบะห์การพยายามของซอฮาบะห์นั้นเพื่อฮักกีกัตอันนี้ दुनिया के पीछे दौड़ नहीं थी। ไม่เคยวิ่งตามโลกดุนยา आज हमारी दौड़ दुनिया के पीछे है। วันนี้การวิ่งของเรานั้นวิ่งตามโลกดุนยา सुबह भी दुनिया के लिए, ตอนเช้าเราก็ตื่นเพื่อดุนยา शाम भी दुनिया के लिए, ตอนเย็นเราก็เพื่อดุนยา रात भी दुनिया के กลาง लिए, คืนเราก็เพื่อดุนยา दिन भी दुनिया के लिए, กลางวันเราก็เพื่อดุนยา मर्द भी दुनिया के लिए, ผู้ชายก็เพื่อดุนยา औरत भी दुनिया, औरत भी दुनिया के लिए, ผู้หญิงก็เพื่อดุนยา हाँ, पढ़े लिखे भी दुनिया के लिए, คนที่มีความรู้คนที่ศึกษามีการศึกษาก็เพื่อโลกดุนยา पढ़ भी दुनिया के लिए, คนที่ไม่มีการศึกษาก็เพื่อโลกดุนยา शहर वाले भी दुनिया के लिए, शहर वाले भी दुनिया के लिए, คนที่อยู่ในเมืองก็ทำเพื่อดุนยา देहात वाले भी दुनिया के คน लिए, ที่อยู่ชนบทก็เพื่อดุนยา बच्चा भी दुनिया के แม้ लिए, กระทั่งเด็กก็เพื่อดุนยา बूढ़ा भी दुनिया के ค लिए, นแก่ก็ไม่ทิ้งดุนยา जवान भी दुनिया के ค लिए, นหนุ่มก็ทำดุนยา हर एक का दौड़ दुनिया के ทุก पीछे। คนวิ่งตามโลกดุนยา दुनिया मकसद बन चुकी है, กลายเป็นว่ามักซัดของเราเป้าหมายของเราคือดุนยาแล้ว भूल चुके เรา हैं। ลืมไปแล้วว่าอาคิเราะห์คือเป้าหมาย इसीलिए हुजूर ने फरमाया, ด้วยเหตุนี้ท่านนบีจึงกล่าวว่า एक जमाना मेरे उम्मत पर आएगा, จะมีช่วงเวลาหนึ่งมายังอุมมะห์ของฉัน पांच चीज को खूब याद करेंगे, เขาจะจำ5 สิ่ง पांच को बिल्कुल भूल แล้ जाएंगे, วเขาจะลืมอีก5 สิ่ง दुनिया को याद खूब याद करेंगे, เขาจะจำดุนยาได้อย่างแม่นย आखिरत को भूल ำ जाएंगे, ลืมโลกดุนยาโดยสิ้นเชิง जीना खूब याद करेंगे, จำได้ว่าต้องมีชีวิตอยู่ मरना भूल แต่ जाएंगे, ลืมไปแล้วว่าจะตายหรือเปล่า घर बार को खूब याद करेंगे, จำได้ว่าจะต้องมีบ้านเรือนอยู่อาศัย कब्र को भूल जाएंगे, แต่ไม่จำแล้วว่าจะต้องไปอยู่ในหลุมกุโบร์ माल के पीछे खूब दौड़ेंगे, จะวิ่งตามทรัพย์สินบนหน้าโลกทรัพย์สินของโลกดุนยา और हिसाब को भूल แต่ जाएंगे, ลืมไปว่าจะต้องถูกฮิซาบในโลกหน้าอาคิเราะห์ मखलूक से मोहब्बत जोड़ेंगे खूब, จะสร้างความสัมพันธ์กับมักลุกในโลกดุนยา हत्ता के जान देने के लिए तैयार हो จนกระ जाएंगे, ทั่งพร้อมที่จะสละชีพเพื่อสิ่งนี้ मगर पैदा करने वाले को भूल जाएंगे। แต่ลืมไปแล้วว่าคนที่สร้างเขาคือใคร तो हुजूर ने फरमाया, นี่คือสิ่งที่ท่านนบีบอก मैं भी उनसे हाथ उठा लूंगा, ท่านนบีบอกว่ามือของฉันก็จะดึงออกจากเขา अना बरीयुम मिनहुम, อานาบารีอุมมินฮุม मैं उनसे बरी उस जिम्मा हूँ, ฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเขาทั้งสิ้น वहुम बुराआ मिन्नी, วะฮุมบุรอาอุมินนี क्योंकि वो भी मुझे भूल चुके हैं, เพราะเขาก็ลืมฉันไปแล้ว वो भी भूल जाएंगे, เขาก็ลืมไปแล้ว मैं भी उन्हें भूल ฉั जाऊंगा। นก็จะลืมเขาเช่นเดียวกัน मेरे दोस्तों, अगर अल्लाह हमें भूल जाए พี่น้องที่รักของเราถ้าอัลลอฮ์ลืมเราล่ะ और नबी भूल जाए ท่านนบีลืมเราล่ะ तो हमारा हशर क्या होगा? แล้วฮัชรของเราอะไรจะเกิดขึ้น पैसे से क्या होगा? ทรัพย์สินเงินทองมันจะให้อะไรกับเรา वजू से क्या होगी? สิ่งที่มีอยู่มันจะให้อะไรกับเรา माल से क्या होगा? ทรัพย์สินมันจะให้อะไรกับเรา आज की चीज जायदाद से क्या होगी? บ้านเรือนอาศัยของเรามันจะให้อะไรกับเรา आज की इज्जत से क्या होगी? เกียรติยศที่เรามีทุกวันนี้จะให้อะไรกับเรา दिन का है,
มันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้น सुबह है तो शाम नहीं। วันนี้มีตอนเช้าตอนเย็นก็หมดไปแล้ว कितने ने सूरज को उठते देखा और डूबते नहीं देखा। มีกี่คนกันที่เห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้นแต่เย็นนี้เขาไม่มีโอกาสได้เห็น दुनिया से चल पड़ा। เขาจากโลกดุนยาไปแล้ว कितनों ने डूबते हुए देखा, उठते हुए नहीं देखा। มีกี่คนที่เห็นว่าดวงอาทิตย์ตกแต่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้น दुनिया से चल पड़ा ไปตั้งแต่ตอนกลางคืนนั่นแหละ और वो हाल हमारा भी होगा। และสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเรา या हम सूरज को उठते देखेंगे, ตอนนี้เราเห็นว่าดวงอาทิตย์ขึ้น डूबते नहीं देखेंगे। เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นตอนดวงอาทิตย์ตก या डूबता हुआ देखेंगे, หรือว่าเรามีโอกาสได้เห็นดวงอาทิตย์ตก उठता हुआ नहीं देखेंगे। เราจะเห็นหรือเปล่าว่าดวงอาทิตย์ได้ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง और ये हाल हर एक पर आना है। และสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นกับทุกคน इससे खाली कोई नहीं है। ไม่มีใครจะรอดจากมันไปได้ जिसको मौत कहता है, นี่แหละเรียกว่าความตาย अगर मौत से बच जाता, ถ้าหากว่าเราสามารถรอดพ้นจากความตายได้ एक ही शख्सियत थी, จะมีเพียงคนเดียวที่รอดได้ वो मौत से बच जाते। ที่สามารถรอดพ้นจากความตายได้ वो मोहम्मद रसूलुल्लाह है। มันเขาคนนั้นคือมุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์ लव कानत दुनिया मुखल्लदा, แล้วกานะติดดุนยามุคัลลดะ अगर दुनिया हमेशा हमेशा के लिए किसी के लिए होता, ถ้าหากโลกดุนยานี้มันจะตลอดกาลมันจะอยู่คงอยู่ตลอดกาลเพื่อใครก็ตาม मा माता मुहम्मदा, มาตามุฮัมมัดะ तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत कभी नहीं आती। ท่านนบีมุฮัมมัดจะไม่เสียชีวิตอย่างเด็ดขาด इसी को अल्लाह ने समझाने का कोशिश फरमाया। เพื่อสิ่งนี้อัลลอฮฺตะอาลาสร้างความเข้าใจกับเรา या इब्न आदम ยาบนะอาดัม ला तफरह बिदुनिया, อย่าตัฟรห์บิดุนยา दुनिया से खुश ना होना। อย่าเข้าใจว่าดุนยามีอะไร अगर पूरी दुनिया का मालिक बन जाओ, ถ้าเป็นเจ้าของดุนยานี้ทั้งหมด फइन्नका गैर मुखल्लद, ฟะอินนะกะค็อยรมุคัลลัด तू हमेशा हमेशा के लिए नहीं है। พระเจ้าไม่ได้อยู่อย่างตลอดกาล फिर अल्लाह ने जवानों को अलग से फरमाया, อัลลอฮฺตะอาลากล่าวกับชนหนุ่มโดยต่างหากเลย या शबाब, ยาชะบาบ ओ जवानू, โอ้เด็กหนุ่มทั้งหลาย ला यगतरुक शबाबुका, ลายักตรุกะชะบาบุกะ जवानी तुझे धोखे में ना ค डाल। วามหนุ่มแน่นของเจ้าอย่าทำให้เจ้านั้นจะหลอกลวงเจ้า कम मिन शाब सबका इलल मौत, มีคนอีกกี่คนแล้วที่ว่าแซงหน้าเจ้าไปแล้วก็ไปหลุมกุโบร कितने जवानों को हमने मौत के गोद में सुला दिया। มีคนหนุ่มกี่คนแล้วที่เรานั้นส่งเข้าไปในหลุมกุโบร इसीलिए मेरे दोस्तों, ด้วยเหตุนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลา हकीकत तो आखिरत है, หะกีกัตที่แท้จริงคืออาคิเราะห์ हकीकत तो मौत है, หะกีกัตนี่คือความตาย हकीकत तो कब्र है, หะกีกัตมันคือหลุมกุโบร हकीकत तो हशर है, หะกีกัตคือทุ่งมัชชัร हकीकत तो वो चीज है หะกีกัตคือสิ่งไหน जिसको अल्लाह के नबी ने फरमाया। คือสิ่งที่ท่านนบีนั้นบอก और उस हकीकत को हासिल करने के लिए และเพื่อที่จะแสวงหาหะกีกัตอันนั้น जो मेहनत अल्लाह के नबी ने लेकर आए, การพยายามที่ท่านนบีนั้นนำมา और जिस मेहनत पर साहबा को खड़ा किया, และให้บรรดาซอฮาบะห์ได้พยายามเพื่อการพยายามอันนั้น और अमल की मेहनत มัน है। คืออีหม่านและอามาน और उसी पे अल्लाह के नबी ने अपनी जिंदगी गुजारी। และนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้พยายามหมดชีวิตของท่านเพื่อสิ่งนี้ भूखाया बर्दाश्त किया อดทนความหิวโหย और दुनिया से भूखा चले गए, นะจากโลกดุนยานี้ไปในสภาพที่หิวโหย और आसमान जमीन का कुंजी मिलते हुए ถึงขนาดที่ว่าได้รับกุญแจของชั้นฟ้าและแผ่นดิน हुजूर ने फरमाया, उती तु मफातिह समावाति वल अर्द, ท่านนบีบอกว่าอูตีตุมะฟาติฮุสสมาวาติวัลอัรฎ์ अल्लाह ने मुझे आसमान जमीन का कुंजी दे दिया, อัลลอฮฺตะอาลานั้นให้กุญแจชั้นฟ้าและแผ่นดินกับฉัน तमाम खजीनों का कुंजी दे दिया। อัลลอฮฺตะอาลาให้คอซานะกุญแจคอซานะทุกอย่างกับฉัน और अलग से भी फरमाया, และกล่าวกับตันหาอีกว่า अगर आप चाहे तो पहाड़ों को सोना बना दूं, บอกกับท่านนบีว่ามุฮัมมัดถ้าเจ้าต้องการขุนเขาวันนี้จะเป็นทองคำสำหรับเจ้า और पीछे पहिया नीचे पहिया लगा दूं, व्हील, นะแล้วก็จะไอ้ขุนเขาวันเนี้ยมันอยู่กับที่มันอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มันเป็นทองคำและอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มันนั้นมีล้อสามารถที่จะวิ่งตามท่านนบีไปทุกที่ को चलाना नहीं पड़ेगा, ไม่ต้องไปเข็นมัน ये आपके पीछे चलते रहेंगे। นะท่านเดินไปทางไหนมันจะวิ่งตามท่านไป आप खर्च करते रहे, เจ้าใช้จ่ายมันเรื่อยไป मगर हुजूर ने मना แต่ फरमाया, ท่านนบีนั้นปฏิเสธมัน एक दिन मिलेगा तो शुक्र करूंगा, นะบอกว่าวันหนึ่งฉันได้รับฉันก็จะชุกร नहीं मिले तो सब्र และ करूंगा, ขออีกวันหนึ่งฉันไม่ได้รับฉันจะได้สบัด क्योंकि मेरा मकसद ये नहीं है, เพราะว่าเป้าหมายของฉันไม่ใช่สิ่งนี้ मेरा मकसद तो कुछ और है, เพราะว่ามักซัดของฉันมันสิ่งอื่น और ये हकीकत भी नहीं है। และสิ่งนี้มันไม่ใช่หะกีกัต हकीकत तो कुछ और है, หะกีกัตนั่นคือสิ่งอื่น मैं तो पैदा हुआ हूँ मकसद के लिए, ฉันนั้นถูกสร้างมาเพื่อมักซัด
और मेरा दौड़ तो हकीकत के लिए ฉันนั้นวิ่งตามและฉันพยายามเพื่อหะกีกัตนั้น इसीलिए खुद भी खड़े हुए ด้วยเหตุนี้ท่านนบีจึงยืนหยัดเอง और सबको भी खड़ा และ किया ให้ทุกคนซอฮาบะห์ยืนหยัดขึ้นมา और साहबा को खड़ा किया ให้ซอฮาบะห์นั้นยืนหยัดขึ้นมา और अल्लाह के तर्ज पर खड़ा हुआ นะและให้มีความห่วงใยนะครับและยืนหยัดขึ้นมา अल्लाह के नेज पर खड़ा हुआ นะตามแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา जिस नेज को अल्लाह ने बयान फरमाया นะแนวทางที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ कि इल्ला लक फिन नहारी सबहन तवीला อินนัลกะฟินนะฮาริซับฮันตอวีลา सुबह से शाम तक आपको दौड़ना है ว่าเจ้านั้นจะต้องพยายามตั้งแต่เช้าจนเย็น सुबह से शाम तक आपको तैरना है นะตั้งแต่เช้าจนเย็นเจ้าจะต้องว่ายน้ำอยู่ตลอดเวลา कहाँ दौड़ना है ว่าวิ่งไปไหน कहाँ तैरना है ว่ายน้ำไปไหน इंसान के पीछे दौड़ना है นะวิ่งตามมนุษยชาติ इंसान के मैदान में तैरना है นะการว่ายไปในสนามแห่งการพยายามมนุษยชาติ सारी समुंदर में तैरना นะ है ไปว่ายลงไปในมหาสมุทรแห่งมนุษยชาติ हर एक के पास जाना है ไปหาทุกๆคน चाहे वो अबू जहल हो ถึงแม้ว่าจะเป็นอบูญะฮัลก็ चाहे ตาม वो अबू लहब हो ถึงแม้จะเป็นอบูละฮับ चाहे वो उतबा हो ถึงแม้ว่าจะเป็นอุตบะห์ चाहे वो शैबा हो ถึงแม้ว่าเป็นชัยบะห์ चाहे वो वकास का बाजार हो นะถึงแม้ว่าจะเป็นใครก็ตาม चाहे वो मजन्ना का बाजार ถึง हो แม้ว่าจะเป็นมัจนะก็ चाहे दूर से दूर ถึ ताइफ งแม้ว่าจะไปตอเอฟก็ตาม हर जगह में आपको जाना है ทุกสถานที่นบีต้องไป सुबह से शाम तक दौड़ना है ไปตั้งแต่เช้าจนเย็น और जब रात हो जाएगी เมื่อถึงตอนกลางคืน सूरज डूब जाएगा นะดวงอาทิตย์ตก आदमी घर में घुस जाएंगे ทุกคนเข้าบ้านกันหมด और नींद की गोद में सो जाएंगे ทุกคนนั้นหลับไหลอยู่ในตักของความในการหลับไหล कोई ना मिलेगा นะไม่มีใครอีกแล้ว न रास्ते में कोई บนท้องถนนไม่มีใคร न อีกแล้ว बाजार में कोई ในตลาดไม่มีใครอีกแล้ว ना कोई खेत में ไม่มีใครอยู่ในไร่นา न कोई रास्ते में ไม่มีใครอยู่บนท้องถนน कोई जब ना मिले ถ้าไม่มีใครเหลือให้เจ้าเจออีกแล้ว फिर क्या करेंगे แล้วเจ้าจะต้องทำอะไร फिर कुमिल लैला इल्ला कलीला หลังจากนั้นกุมิลไลละอิลลากอลีลา फिर मेरे सामने खड़े हो जाइए หลังจากนั้นมายืนต่อหน้าเราละหมาดขอกับเรา पूरा दिन जो मेहनत आपने की है นะทั้งวันที่เจ้านั้นได้พยายาม आज मेरे सामने रो रो कर उसको मंजूर करवाइए นะเมื่อถึงเวลากลางคืนนั้นยืนขึ้นต่อหน้าเรา แล้วก็ร้องไห้ขอให้เราตอบรับมัน दिन में दौड़ना है กลางวันนั้นพยายามวิ่งตาม और रात को मेरे सामने उम्मत के लिए रोना นะ है และกลางคืนนั้นยืนต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ร้องไห้ขอให้อัลลอฮฺตะอาลาให้ฮิดายะห์กับอุมมะห์ इसीलिए हुजूर का ด้วยเหตุนี้ท่านนบี यही तरीका था นะใช้วิธีนี้ पूरा दिन दौड़ते थे นะตลอดทั้งวันท่านนบีพยายาม और पूरी रात उम्मत के लिए रोते ต थे ลอดทั้งคืนท่านนบีร้องไห้เพื่ออุมมะห์ और यही हुजूर का विरासत है นี่แหละคืออะไรมรดกของท่านนบี और यही हुजूर की नियाबत है และนี่แหละคือการรับช่วงงานต่อจากท่านนบี और यही हुजूर की मेहनत है และนี่คือการพยายามของท่านนบี और यही हुजूर का मनसब है และนี่คือตำแหน่งของท่านนบี और यही हुजूर का मकसद है และนี่คือเป้าหมายของท่านนบี और यही हुजूर का मशगला है และนี่คืองานของท่านนบี और यही हुजूर का सरवत है และนี่คือตำแหน่งของท่านนบีของสูง और ส่ง यही हुजूर का सरवाया है และนี่คือต้นทุนของท่านนบี और सहाबा ने इसी ही को लिया है ซอฮาบะห์เนี่ยรับสิ่งนี้ไป और हुजूर के बाद และหลังจากท่านนบี इसी के पीछे लगा พยายามบนสิ่งนี้ और अपनी जिंदगी लगा दी และได้ให้ชีวิตกับสิ่งนี้ कब्रों को देखो ไปดูหลุมกุโบร์ซอฮาบะห์สิ और कब्र ही दलील है และหลุมกุโบร์ของซอฮาบะห์คือหลักฐาน यही दलील है हमारे लिए นี่คือหลักฐานสำหรับพวกเรา कि कब्र कहाँ कहाँ है ว่าหลุมกุโบร์ของซอฮาบะห์อยู่ที่ไหนกัน हाँ मक्का छोड़ा ทิ้งมักกะไป मदीना छोड़ा ทิ้งมะดีนะห์ไป 1 लाख छोड़ा นะเลขทิ้งการได้ผลบุญเป็นแสนเท่า 50,000 छोड़ा ทิ้งการได้ผลบุญ50,000 เท่า अल्लाह का शहर छोड़ा ทิ้งเมืองของอัลลอฮฺตะอาลาไป रसूल का मदीना छोड़ा ทิ้งแผ่นดินเกิดของท่านนบีไป कब्र को दुनिया के कोने में बना दिया แต่ว่าหลุมกุโบร์ของซอฮาบะห์นั้นไปอยู่ทั่วโลก क्योंकि उनको मालूम था เพราะซอฮาบะห์นั้นรู้ कि नयाबत यही चीज है เพราะว่าการเป็นผู้รับผิดชอบนะรับเป็นตัวแทนนั้นคืออย่างนี้ वरासत यही चीज है นะผู้ที่รับมรดกคือสิ่งนี้ खिलाफत यही चीज है คนที่เป็นคิลาฟะห์คือแบบนี้ इज्जत इसी में है เกียรติยศอยู่ในนี้
हयातन तय्यबा इसी में है, หายาตันตอยว่าชีวิตที่สูงส่งอยู่ในนี้ अमन इसी में है, ความสงบสุขอยู่ในนี้ सुख की जिंदगी इसी में है, ความสะดวกสบายอยู่ในนี้ हकीकत में तक पहुंचना इसी में है। เพื่อที่จะให้ไปถึงฮากิกัตอยู่ในงานนี้ हाँ हाँ, अल्लाह को पा लेना इसी में है, นะการจะได้เข้าถึงอัลลอฮฺตะอาลาได้รับอัลลอฮฺตะอาลาก็อยู่ในงานนี้ अल्लाह का रजा इसी में है। นะความพอพระทัยของอัลลอฮฺตะอาลาก็อยู่ในงานนี้ इसीलिए मदीना नहीं देखा, ด้วยเหตุนี้ซอฮาบะห์ไม่มองมะดีนะห์ मक्का नहीं देखा, ไม่มองเมืองมักกะห์ घर नहीं देखा, ไม่ได้ดูบ้านเขา बीबी बाल बच्चा नहीं ไม่ได้ देखा, ดูภรรยาและลูกเขา कारोबार नहीं देखा, นะไม่ได้ดูงานเขา बाग नहीं देखा, ไม่ได้ดูไร่สวนของเขา मौसम नहीं देखा, นะไม่ได้ดูสิ่งใดเลย कोई चीज नहीं देखी, ไม่มีสิ่งใดที่ซอฮาบะห์หันไปมอง सिर्फ मकसद सामने था แต่ว่ามองเพียงมักซัดเป้าหมายเท่านั้น और दौड़ मकसद की तरफ था। นะแล้วก็พยายามวิ่งตามมักซัดเท่านั้น चाहे कब्र कहीं भी बने, หลุมกุโบร์จะไปอยู่ที่ไหนก็เถอะ चाहे तमीम दारी का कब्र लीबिया में बने, ถึงแม้ว่าหลุมกุโบร์ของตามิมดารีจะไปอยู่ที่ลิเบียก็ตาม अगर अबू लुबाबा का कब्र ट्यूनिसिया में बने, อบูลูบาบะหลุมกุโบร์ของท่านไปอยู่ที่ตูนิส अबू अयूब का कब्र इस्तांबुल में बने, อบูอายุบอันซอรีกุโบร์ของท่านอยู่ที่อิสตันบูล अबू वक्कास का कब्र चीन में बने, อบูวักกอสกุโบร์ของท่านอยู่ที่จีน 12,000 का कब्र ट्यूनिसिया में बने, 12,000 คนซอฮาบะห์นั้นไปอยู่ที่หลุมกุโบร์ของเขานั้นอยู่ที่ตูนิส 35,000 का कब्र जॉर्डन में बने, 50,000 คนซอฮาบะห์หลุมกุโบร์ของเขานั้นอยู่ที่จอร์แดน और हुजूर का कलीजा का टुकड़ा का कब्र जॉर्डन में बने। นะแม้กระทั่งดวงใจของท่านนบีนั้นก็อยู่ที่จอร์แดน जाफर इब्न अबू तालिब हुजूर का कलीजा का टुकड़ा था, ยาฟัดบินอบีตอลิบซึ่งเป็นที่รักยิ่งของท่านนบีก็ไปเสียชีวิตอยู่ที่จอร์แดน वो भी जॉर्डन में सोया हुआ है, ตอนนี้เขาหลับจะไหลอยู่ที่จอร์แดน क्योंकि उनके सामने मकसद यही था। เพราะว่าสำหรับพวกเขานั้นเป้าหมายคืออยู่ข้างหน้าตลอด इसी हमारा भी मकसद है, ด้วยเหตุนี้เราต้องเอาเป้าหมายนี้เป็นของเรา हमारा मकसद दुनिया नहीं है, เป้าหมายของเราไม่ใช่โลกดุนยา जमा होना और किसी मकसद के लिए การ नहीं, ที่เรามารวมตัวที่นี่ไม่ใช่เป้าหมายอื่นอีกแล้ว हमारी हयात किसी और मकसद การ के ดำเนินชีวิตของเราไม่ใช่เพื่อเป้าหมายอื่นใดอีกแล้ว हमारा जिंदा रहना किसी और मकसद के การ लिए, มีชีวิตอยู่การอยู่เราอยู่ดำเนินชีวิตของเราไม่ใช่เป้าหมายอะไรอีกแล้ว हमें जो अल्लाह ने दिया किसी और मकसद के लिए नहीं, สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้กับเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป้าหมายอื่นใดอีกแล้ว जो इस्लाम की दौलत अल्लाह ने दी है वो इस्लाम किसी और मकसद के लिए नहीं, เนี่ยที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานอิสลามให้กับเราเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อเป้าหมายอื่นใดอีกแล้ว मकसद यही है สิริฟนะเป้าหมายเพียงอย่างเดียวเท่านั้น कि ईमान अमल हमारी जिंदगी में นะ आए, ให้อีหม่านและอามันอยู่ในการดำเนินชีวิตของเรา पूरी इंसानियत की जिंदगी में आए, นะและให้อยู่ในการดำเนินชีวิตของมนุษยชาติ और हुजूर की नहज पर हमारी मेहनत हो। นะและการพยายามของเรานั้นตรงตามแบบฉบับของท่านนบี सारा दीन इंसान के पीछे हमारी दौड़ हो, นะตลอดทั้งวันเราวิ่งตามมนุษยชาติ और हर इंसान को अल्लाह से मिलाना हो। นะเราพยายามที่ให้มนุษย์นั้นเชื่อมกับอัลลอฮฺตะอาลา जो अल्लाह को ना जानता हो अल्लाह को जानने वाला बन जाए, คนที่ไม่รู้จักอัลลอฮ์เขาจะได้รู้จักอัลลอฮ์ जो अल्लाह को ना मानता हो वो अल्लाह को मानने वाला ค हो น जाए, ที่ไม่เชื่ออัลลอฮ์เขาจะได้เชื่ออัลลอฮ์ जो अल्लाह से ताल्लुक ना जोड़ता हो वो अल्लाह से ताल्लुक जोड़ने वाला बन คน जाए, ที่ไม่เชื่อมสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ตะอาลาเขาจะได้เชื่อมสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ตะอาลา जो हुजूर को ना जानता हो हुजूर को जानने वाला बन जाए, คนที่ไม่รู้จักท่านนบีเขาจะได้รู้จักนบี जो हुजूर को ना मानता हो वो मानने वाला คน बन ที่ जाए, ไม่เชื่อนบีเขาจะได้เชื่อนบี जिसका ताल्लुक हुजूर से नहीं है उसका ताल्लुक हुजूर से बन जाए। คนที่ไม่เชื่อมสัมพันธ์กับท่านนบีเขาจะได้เชื่อมสัมพันธ์กับท่านนบี यही ला इलाहा इल्लल्लाह की हकीकत है। นี่คือฮะกีกัตของลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की हकीकत यही है। ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ฮะกีกัตของมันคือสิ่งนี้แหละ हर इंसान का ताल्लुक अल्लाह से हो जाए, ให้ตาลุกการเชื่อมสัมพันธ์ของมนุษย์ทุกคนให้อยู่กับอัลลอ हर ฮ์ตะอาลา इंसान का ताल्लुक मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से हो जाए। ตาลุกของมนุษย์ทั้งหมดนั้นให้อยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม इंसान अल्लाह और रसूल को जानने वाला हो जाए। ให้มนุษย์ทุกคนนั้นรู้จักอัลลอฮ์และรู้จักรอซูล हर इंसान अल्लाह और रसूल को हर हाल में मानने वाला हो ให้ जाए, มนุษย์ทุกๆคนนั้นเชื่อมั่นอีหม่านกับท่านนบีและอัลลอฮ์ตะอาลาในทุกสภาพการ और हर हाल में हर इंसान का मकसद अल्लाह और उसका रसूल हो जाए। นะในทุกๆสภาพการมนุษย์นั้นปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ตะอาลาทุกสภาพการ इसीलिए हमारा जमा होना है, เนี่ยด้วยเหตุนี้เราจึงรวมกันตัวกันหน้าที่นี้ इसीलिए 2-3 दिन यहाँ गुजारना ด้ว है ยเหตุนี้นะ3-4 วันเราจึงอยู่ที่นี่ और इसी को सुनना है นะแล้วมาฟังสิ่งนี้ और इसी को दिल में बैठाना นะ है และนำสิ่งนี้เข้าไปอยู่หัวใจของเรา और इसी के तकाजे पे उठना है และเอานะสิ่งนี้เป็นตะกะซาของเรา और अल्लाह को दिखाना है และให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้เห็นเสนอให้กับอัลลอฮ์ और अल्लाह के रसूल को दिखाना นะ है นำเสนอกับท่านนบี कि हम तैयार है, เราพร้อมแล้ว
अभी हमें चला ले นะบอกกับท่านนบีว่าเราพร้อมแล้วได้โปรดส่งเราออกไป और हमारा वक्त को कबूल कर ले นะได้โปรดตอบรับเวลาของเราวันเวลาที่เราจะสละออกไป और ด้วย हमें भी सहाबा की तरह कबूल कर ले นะได้โปรดตอบรับเราเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์ फिर तो मेरे दोस्तों เมื่อนั้นแหละพี่น้องที่รัก वादा पूरी होगी นะคำสัญญาของอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะสมบูรณ์ वादा पूरा होगा นะคำสัญญามันก็จะสมบูรณ์ขึ้นมา अल्लाह अल्लाह के रसूल वादा पूरा फरमाएंगे นะอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ก็จะทำให้คำสัญญานั้นสมบูรณ์ फरमाया मौरिदकुमुल हौज นะท่านนบีบอกว่าอะไรมาริดุกุมุลฮาวด दौड़ता दौड़ता हौज कौसर आकर मुझसे मिलना พยายามไปเรื่อยๆพยายามเรื่อยๆแล้วมาหายันที่เขาบ่อน้ำเขาซับ मेहनत करता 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 हौज कौसर पे मुझसे मिलना ทำงานศาสนาไปเรื่อยๆจนกระทั่งพบเจ้านั้นมาพบกับฉันที่บ่อน้ำเขาซับ अपने को खपाता खपाता हौज कौसर मुझसे मिलना เหนื่อยยากไปเรื่อยกุรบาไปเรื่อยๆแล้วมารอฉันจะรอเจ้าอยู่ที่บ่อน้ำเขาซับ और हर चीज को एक घूंट पानी से हम जाहिल फरमा देंगे เนี่ยอัลลอฮ์ตะและจากการที่เรานั้นไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บ่อน้ำเขาซับความเหนื่อยยากความลำบากทั้งหมดนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้หมดไปเพียงแค่เดียวจากการที่เรานั้นได้ดื่มจากบ่อน้ำเขาซับ गले में मिलेंगे เราจะได้กอดกับท่านนบี और पानी भी पिलाएंगे และท่านนบีจะป้อนน้ำดื่มให้กับเรา हर तकालीफ को दूर करेंगे ความเหนื่อยยากทุกอย่างจะหมดไป इसीलिए फरमाया ด้วยเหตุนี้แหละอัลลอฮฺตะอาลาจะบอก मन शरीब लम यज़मन अबदा นะท่านนบีบอกว่ามันชริยะละมัยัดมันอาบดา जिसने एक घूंट पी लिया ใครที่ได้ดื่มจากบ่อน้ำเกาซัดเพียงแค่อึกเดียว हर थकन दूर हो ทุกความเมื่อยล้าทั้งหมดจะหมดไป हर तकलीफ दूर है ทุกความยากลำบากจะหมดไป हर गम दूर है ทุกความเศร้าเสียใจจะหมด हर ไป परेशानी दूर है ทุกความเสียใจจะหมดไป हर लाइन का प्यास दूर है ทุกความหิวโหยทุกความกระหายจะหมดไป और कभी तुम तकलीफ पहुंचेगा นะหลังจากนั้นจะไม่มีความเดือดร้อนใดๆจะมาประสบกับ और เจ้า अल्लाह का वादा है นี่คือสัญญาของอัลลอฮฺตะอาลา दौड़ता दौड़ता นะพยายามไปเรื่อย मेहनत करता करता ๆนะพยายามต่อไป थकता थकता เหนื่อยยากต่อไป जन्नत के दरवाजे पे पहुंचोगे นะจะไปถึงที่ประตูสวรรค์ तो मैं तुम्हें सलाम का हार पहनाऊंगा นะแล้วเราจะไปรอต้อนรับอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าข้าจะไปรอต้อนรับเจ้าด้วยกับอะไรด้วยกับนะสร้อยของคอแห่งสลามัตแห่งความสันติสุข गला हमारा होगा นะต้นคอของเราแน่นอน दस्ते कुदरत अल्लाह की होगी นะผู้ที่จะมอบให้ผู้ที่จะคล้องคอให้คือ और พระหัตถ์ของอัลลอฮฺ हार ตะอาลา सलाम का होगा แล้วเจอกับการสลาม वो मंजर कैसा होगा ลองคิดดูว่าสภาพการแบบนั้นจะเป็นยังไง वो दिन कैसा होगा วันนั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน वो वक्त कैसा होगा เวลานั้นจะสักขนาดไหน वो मजा कैसी होगी ความอร่อยในวันนั้นจะสักขนาดไหน एक तो सोचो तो सही นะลองคิดดูสิ कि वो मोहल्लत वो मुद्दत क्या होगी นะช่วงนั้นจะเป็นยังไง वो मंजर कैसा นะ होगा สภาพการแบบนั้นจะเป็นยังไง जो ये दस्ते कुदरत अल्लाह का हो นะด้วยกับพระหัตถ์ของอัลลอฮฺตะอาลา गर्दन हमारा นะ हो แล้วก็แขวนที่ต้นคอของเรา और हार सलाम का हो นะเหมือนกับการแขวนอะไรสร้อยคอเหมือนกับการแขวนพวงมาลัยที่ต้นคอ और अल्लाह खुद पहनाए อัลลอฮฺตะอาลาเป็นคนแขวนให้ इसी को अल्लाह ने फरमाया ด้วยเหตุนี้อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอก सलाम कौलम मिर रब्बिर ส रहीम ลามุนกอลัมมิรร็อบบิรรฮีม इसीलिए थोड़े दिन का थकन है ด้วยเหตุเนี้เพียงการอดทนความยากลำบากเพียงไม่กี่วัน थोड़े เท่านั้น दिन का दौड़ है นะเพียงแค่เพียงไม่กี่วันเท่านั้น थोड़े दिन का तकलीफ है มีเพียงการนะทดสอบไม่กี่วันเท่านั้น थोड़े दिन का जुदाई है เพียงการจากไม่กี่วันเท่านั้น बीबी से बच्चे से นะการจากภรรยาและลูก लंबा नहीं है ไม่ได้ยาวนานเลย 4 महीना और 40 दिन का นะ है 4 เดือนหรือไม่ก็40 วัน साल का है 1 ปี 6 महीना का है 6 เดือน बैरून का है अंदर का है ออกต่างประเทศหรือไม่ว่าในประเทศ अपने इलाके का है दूसरे इलाके का है ทำงานในบ้านตัวเองหรือว่าทำงานสถานที่ मुल्क อื่น का है या दूसरे मुल्क में है ทำงานที่ประเทศตัวเองหรือไปต่างประเทศ अपने इलाके में है या दूसरे इलाके พ में ยายา है มในเขตของตัวเองหรือพยายามนอกเขต थोड़ा है थोड़ा เล็กน้อยเท่านั้นเองเล็กน้อยเท่านั้น ज्यादा नहीं है มันไม่ได้มากมายอะไรเลย सहाबा की तरह नहीं है ไม่ได้เหมือนซอฮาบะห์สักนิด जा रहा है तो जा रहा है ซอฮาบะห์ไปแล้วไปเลย खुद को भी पता नहीं ตัวเองก็ไม่รู้ कब्र कहाँ ห बनेगा ลุมกุโบร์จะไปอยู่ที่ไหน कब वापस आएगा จะกลับมาเมื่อไหร่ क्योंकि वापस का तो आना ही नहीं है นะเพราะว่าไม่มีเนียว่าจะกลับมาเลย कब्र बना देना है นะไปสร้างกุโบร์ที่นั่นที่จบชีวิต अपने आंखों से अपने कानों से सुन रहा है นะฟังด้วยกับหูตัวเอง कि जाफर वापस नहीं आएगा นะท่านนบีบอกว่ายาฟัดไม่ได้กลับมาแล้วบ้านเขา अब्दुल्ला इब्न रवाहा वापस नहीं อับ आएगा ดุลลาห์บินราวานไม่ได้กลับบ้านมาแล้ว जैद इब्न हारिसा वापस नहीं เซ आएगा ดบินฮาริซาไม่ได้มีหมดสิทธิ์กลับบ้านแล้ว कानों से सुन रहा है ฟังด้วยกับหูตัวเอง सब कह रहे हैं ทุกคนกล่าวใคร
हर एक बोल रहा है ทุกคนกล่าวพร้อมกัน क्योंकि नबी के जबान से निकल เพราะ चुका ว่า है ท่านนบีกล่าวออกมาแล้ว नबी ने कह चुका है ท่านนบีบอกออกมาแล้ว वो भी सैयदुल अंबिया ने นะนบีคือสัยยิดุลอัมบียะ और नबी जो कहते हैं वो सच है สิ่งที่ท่านนบีนั้นเป็นกล่าวเป็นความจริง हत्ता कि यहूदी भी कह रहा है ถึงขนาดนั้นยะฮูดีบอกว่าที่ท่านนบีบอกก็ कि เป็นค ये วามจริง तीन वापस नहीं आएगा ยะฮูดีบอกเลยว่า3คนนี้ไม่มีสิทธิ์กลับบ้านแล้วตายแน่ नबी นอน के जबान से निकला है เพราะว่าออกมาจากคำพูดของท่านนบี और नबी का कहना है การกลับเป็นคำพูดของนบี और सैयदुल अंबिया का นะ कहना เป็น है เป็นเจ้านายของนบีทั้งหมด कि वो जो कह रहे हैं वो सच है นะสิ่งที่นบีบอกนั้นเป็นความจริง कि ये अमीर बने तो ये इसके बाद ये अमीर है นะคนนี้เป็นอามิรหลังจากคนนี้จะเป็นคนนี้ इसके बाद ये ห अमीर ลังจาก है คนนี้จะเป็นคนนี้ इसके बाद किसी को बना लेना นะหลังจากคนนี้แล้วค่อยคนอื่นต่อไป हर एक कह रहे कि वापस नहीं आएगा 3 คนนี้ไม่มีสิทธิ์ได้กลับบ้านแล้ว खुद भी सुन रहे हैं ฟังเองด้วยตัวซอฮาบะห์ खुद भी समझ रहे हैं เข้าใจเองด้วยกับตัวเอง फिर भी जा रहे हैं ถึงกระนั้นก็ไปด้วย पीछे कोई नहीं कर सकते ไม่มีใครถอยหลังเลย ना बीबी देख रहे हैं ना बच्चा ไม่หันมามองภรรยาและลูก ना कारोबार ना जायदाद ไม่เคยดูธุรกิจและ ना บ้านเรือน घर ना बार ไม่ได้ดูธุรกิจและไม่ได้ดูบ้าน ना मक्का ना मदीना ไม่ได้ดูมักกะไม่ได้ดูมะดีนะห์ ना नबी की सोबत นะไม่ได้ดูว่าจะต้องได้อยู่กับนบีหรือเปล่า बल्कि घोड़े को मकसद की तरफ दौड़ा रहे हैं แต่ว่าจับม้าแล้วก็ควบมันไปมุ่งหน้าไปหามักซัด क्योंकि इसी में ईद है เพราะว่านี่คือชีวิตของเขา इसी में खुशी है นี่คือความสุขของเขา यही असल है และนี่คือความจริง इसीलिए मेरे दोस्तों นี่แหละพี่น้องที่รักของเราตาลา हम में से हर นะเราทุกคน इसी मकसद को सामने रखना है เอาเป้าหมายอันนี้วางไว้ข้างหน้าของเรา क्योंकि इसीलिए जमा हुए हैं เพราะเรารวมตัวกันวันนี้เพราะสิ่งนี้ और इसी पर खड़ा होना है นะและเราจะยืนหยัดเพื่อสิ่งนี้ जब हम भी उनके तरह खड़ा होंगे เมื่อเรายืนหยัดเหมือนกับซอฮาบะห์ तो अल्लाह भी हमारे साथ वो मामला फरमाएंगे जो उनके साथ किया है อัลลอฮฺตะอาลาก็จะทำกับเราเหมือนกับที่อัลลอฮฺตะอาลาปฏิบัติต่อซอฮาบะห์ हमें भी वो देंगे जो उनको दिया है อัลลอฮฺตะอาลาจะให้กับเราเหมือนกับที่ให้กับซอฮาบะห์ इसीलिए मेरे दोस्तों सबसे दरखास्त है ด้วยเหตุนี้พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺตะอาลาอยากจะขอร้องจากทุกคน जहां तक आवाज पहुंची है เสียงไปถึงใครตรงไหน जिन्होंने बात समझी है คนที่เข้าใจคำพูดนี้ कि हम तकाजे पर हर एक लब्बाइक बोलेंगे นะเราจะกล่าวลับใบเราจะกล่าวตอบรับทุกตะกาซาที่เกิดขึ้น यहां से जो तकाजा आएगा ณจุดนี้จากมินบัตมีตะกาซาอะไรก็ตาม अगर 4 महीने का आएगा ถ้ามี4 เดือนมา तो 4 महीने के लिए खड़े हो เรา जाएंगे จะยืนขึ้นเพื่อ4 เดือนตะกาซานั้น अगर चिल्ले का आएगा ถ้ามีตะกาซา40 วัน तो चिल्ले के लिए खड़े हो เรา जाएंगे ก็จะยืนเพื่อตะกาซา40 วั अगर นนั้น अंदर का तकाजा आएगा ถ้ามีตะกาซาทำในประเทศ अगर बैरून का आएगा ถ้ามีตะกาซาต่อประเทศ अगर दुनिया के कोने का आएगा ถ้ามีตะกาซาไปมุมโลก अपने तरफ देखना नहीं है เราอย่าหันมามองตัวเอง देखेंगे तो अल्लाह की ให้ तरफ เราหันไปมองอัลลอฮ์ अल्लाह के रसूल की หัน तरफ ไปมองรอซูลของพระองค์ साहबा की หัน तरफ ไปมองซอฮาบะห์ क्योंकि वो खड़े हो गए นะว่าซอฮาบะห์นี่เขายืนแล้ว और मंजिल में पहुंच गए เขาไปถึงเป้าหมายของเขาแล้ว और हम इंतजार में है เรากำลังรออยู่ हमें भी उन पर पहुंचना है เราต้องไปถึงที่เดียวกับซอฮาบะห์ถึง लेकिन แต่ถ้าว่า उनके कदमों से कदम जब मिलाएंगे ถ้าหากว่าเราก้าวเท้านะตามก้าวเท้าของซอฮาบะห์ तो अल्लाह ने फरमाया हमें भी उनसे मिला देंगे นะอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เราได้พบกับซอฮาบะห์ इसीलिए बोले कौन कौन 4 महीने के लिए नकद तैयार है ด้วยเหตุนี้ลองบอกสิครับมีใครบ้างพร้อมที่จะออก4 เดือนสดๆเลย वो खड़े हो ลุก जाए ขึ้นยืนเลยครับลุกขึ้นยืนเลย खड़े हो जाए खड़े ลุ हो กขึ้นยื जाए นเลยครับอินชาอัลลอฮ์ลุกขึ้นยืนเลย 4 महीना नकद จดอยู่แล้ว हाँ अभी तो अल्लाह को दिखाना है किसी को नहीं เราไม่ได้ยืนเพื่อให้ใครดู